โอเคข้ามไปเลยคราวนี้ก็รอคนเข้ามาอีกสักพักหนึ่งแล้วกันแล้วเราค่อยตอบเพราะว่ามันหายไปส่วนคำถามเมื่อตะกี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองย้อนกลับไปดูว่าคำถามที่ถามไว้มันมีอะไรบ้างนะครับอืมแต่ก็ไม่แน่นะคือถ้าเกิดว่ามันเจ๊งอย่างงี้บ่อยๆแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นปัญหาอยู่ของยูทูบนะครับมันก็เลยมันจะเนี่ยวุ่นวายประมาณนี้นะครับเราก็ไม่สนใจมันเดี๋ยวเราค่อยคุยไปเรื่องใหม่ๆเลยก็ได้นะครับ ตามมาติดๆเรารอคนเขาเข้ามาก่อนสักพักแล้วกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าต้องตามมาผมก็เลยพิมพ์ไว้ในอันก่อนtoo young to rush on myself but too old to waste my time มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับประโยคนี้มันเป็นประโยคที่สวยงามเฉยๆครับไม่คิดอะไรกับมันเลยนะครับผมก็ไม่เคยคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรสำหรับผมนะคำพูดที่สวยหรูบางทีไม่ได้มีอะไรเลยอะนะคุณชัยพัฒน์ผมไม่รู้สึกว่าคำพูดอย่างงี้มันมีประโยชน์แล้วก็มีอะไรเลยนะครับทำให้ผมไม่สนใจมันนะครับอืม คือมันพูดง่ายๆแปลว่าคุณไม่อยากทำอะไรสักอย่างเลยอะจะให้คุณเริ่มหรือรีบทำอะไรสักอย่างคุณก็บอกว่าเฮ้ยเรายังพอมีเวลาเรายังเด็กอยู่รอไปก่อนก็ได้นะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะเสียเวลาทำเรื่องนี้แล้วเราแก่แล้วคือตกลงจะแก่หรือจะเด็กเนี่ยงงแล้วนะ มันแปลว่าถ้าคุณฟังคำนี้แล้วคุณเอาไปทำจริงจังมันจะทำให้คุณไม่ได้ทำอะไรเลยตัดสินใจก็ไม่ยอมตัดสินใจกลัวทำแล้วก็พลาดนะครับไม่เห็นต้องรีบเลยข้อช้าๆได้พระ2เล่มงามนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวเนี้ยช้าๆไม่ได้พระสักเล่มเพราะเขาคว้าไปหมดแล้วเนาะช้าๆไม่ได้พระสักเล่มเราว่าสุภาษิตประเทศไทยบางทีต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะเพราะถ้าเกิดช้าๆไม่ได้พระสักเล่มบางทีก็บอกว่าเฮ้ยคนอื่นก็คว้าไปหมดแล้วบางคนก็บอกว่าจะคว้าไปทำไมพระเดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องใช้เลยคุณจะเอาพระไปทำอะไร ต่อให้มันสวยงามขนาดไหนก็ไม่ได้เอาไปทำไรยกเว้นว่าคุณอยู่ในตลาดพระมันมีพระติดเพชรมาหนึ่งคุณจะเอาพระ Richard Mille ไปขายอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับสำหรับผมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยยกเว้นว่าคุณเอาไปเป็นคำพูดสวยหรูที่จะใช้นะครับอึดอัดกับผู้คนส่วนใหญ่ในวัยเดียวกัน Gen Z พวกเขาเหล่านั้นเรียกร้องความสนใจตลอดเวลาแปลกๆเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับค่านิยมเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปไม่คำนึงถึงผู้อื่นควรทำอย่างไรถ้าเกิดว่าเราเป็นพวกวัยเดียวกันเนี่ยต้องอย่าสนใจครับอืม เราไม่ต้องเล่นตามเกมเขา เราต้องรู้ไว้ก่อนว่าจะทำอะไรอะมันต้องเป็นเกมของเรานะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าตัวเองมันไม่ปกติจิตใจมันไม่ใช่แล้วอะอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาเนี่ยนะครับแสดงว่าที่นั้นน่ะมันไม่ใช่ที่ของเราแล้วนะครับแล้วเรากำลังเล่นเต็มตามเกมของคนอื่นเขาอยู่เหมือนคุณแข่งบาสเกตบอลเนี่ยถ้าทีมตรงข้ามมันรุกมาเร็วมากเลยวิ่งเร็วลงเร็วขึ้นลงตลอดเวลาอย่างเงี้ยคุณจะไปเล่นเร็วตามมันไม่ได้มันเสียรูปกระบวนหมดวิธีที่คุณต้องเล่นก็คือคุณต้องช้าลง เพื่อเป็นการตัดเกมเขานะครับถ้าเขาวุ่นวายกับคุณมากมายฮะเรียกร้องความสนใจคุณต้องไม่สนใจคุณต้องไม่เล่นไปตามเกมคุณต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเล่นน่ะมันเป็นเรื่องเฉยๆนะครับอืมวิธีแก้ก็คือทำตรงข้ามกับเขาหยุดไม่ต้องไปเล่นตามเขานะแล้วถ้าเขาเอาค่านิยมอะไรแปลกๆมาให้คุณต้องบอกว่าเฮ้ยค่านิยมของเขานะฉันไม่ชอบเลยฉันชอบแบบเนี้ยให้คิดเหมือนกับว่ามีแฟชั่นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วแฟชั่นอันนั้นคือคุณรู้สึกว่าก็คุณไม่ชอบอะแต่งตัวแบบนั้นไม่เห็นอยากจะแต่งแบบนั้นคือแบบแฟชั่นแบบเนี่ยแต่งแบบ Gothic อย่างเงี้ยไม่ชอบนะไม่เห็นสวยเลยทำไมอะทำไมแล้วทำไมคุณต้องเอาอันนั้นน่ะมาเป็นค่านิยมที่ตัดสินตัวคุณเองแล้วทำให้คุณเครียดเปล่าๆคุณบอกว่าฉันไม่ชอบแต่งตัวนั้นฉันชอบแบบนี้แนวนี้มากกว่านะครับดังนั้นก็อย่าไปสนใจมันมากนะครับอืมวันนี้ก็เอาให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ อันนี้เป็นหนังสือที่เราแต่งไว้นะตั้งแต่เมื่อกี้คุณลูกช้างขึ้นมาแล้วมันหายไปนะครับก็เป็น Health Talk กับดร Tannin เรื่องนี้ก็เขียนเรื่องของชีวิตของผมเองว่ามันผ่านอะไรมาบ้างยังไงนะครับในนี้ก็ลองไปดูนะครับมีเรื่องเดียวกับการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจนะครับอยู่ในนี้แหละนะอายุ27ยังไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเพราะที่บ้านไม่มีเงินต้องทำเงินใช้หนี้ถ้าอยากสอบเข้าวิศวะคอมเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงานคิดว่าดีไหมครับดีเสมอครับ คนเราเนี่ยอย่างหนึ่งซึ่งคุณควรจะคิดนะ
ไม่มีอะไรสายเกินไปไม่มีอะไรที่แก่เกินไปนะโอเคถ้ายิ่งแก่มันยิ่งยากแต่มันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะครับอาตลอดเวลานะต้องทำให้ได้นะถ้าเกิดคุณไม่เคยเรียนพวกนี้มาก่อนเนี่ยผมคิดว่าก็ลุยไปเลยนะครับแม่น้ำโฟมพิษประเทศอินเดียส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้างตอบคุณไม่ได้หรอกครับนะเพราะว่าวันนี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับวิกฤตในช่วง Quarter Life Crisis นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ดีแล้วกันยังไงก็ตามถ้าเกิดคุณอยากจะลงไปในนั้นเนี่ยก็ตามสบายนะครับอย่างน้อยๆผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไรแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะสำหรับคนอินเดียซึ่งเขาเจอเรื่องพวกนี้อยู่เป็นประจำเขาก็ไม่รู้สึกอะไรก็ลงไปในแม่น้ำได้แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นคนที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนอาจจะมีป่วยก็ได้ท้องเสียเนาะถ้าเกิดคุณกินมันเข้าไปนะครับ ทำงานคน Gen Z แล้วค่อนข้างมีปัญหาเยอะมาก เคยทำงานกับ Gen นี้ไหมแล้วมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับการปรับตัวให้เข้ากับ Gen นี้บ้าง คือขั้นแรกนะคุณต้องคิดว่าเขาไม่เหมือนคุณนะครับแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือการกำหนดกรอบเกณฑ์ที่คุณจะต้องให้เขาทำอะไรคือ expectation อะไรคือความคาดหวังของคุณคุณต้องพูดให้ชัดแล้วไม่ใช่คาดหวังไปเสียทุกอย่างอันนี้ไม่ได้เหมือนกันคือมีสิ่งที่สำคัญอยู่ประมาณ3-4สิ่งที่คุณต้องบอกเขาอะไรเงี้ยไอ้3-4สิ่งที่คุณต้องไปคิดเอาเองแล้วว่าอะไรสำคัญกับงานของคุณนะเพราะว่าผมก็ตอบแทนงานคุณไม่ได้ว่าอะไรคือค่านิยมการทำงานของคุณที่คุณคิดว่ามันควรต้องมีนะครับหรือตั้งกฎมาเลย ไอ้5ข้อนี้คุณต้องทำให้ได้แต่ที่เหลือคุณไปทำไงก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับจะไปเข้มงวดกับเขาทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าคุณต้องอยู่นะเข้างานตอน8โมงเช้าเลิก4โมงเย็นไอ้อย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้คุณต้องบอกว่าคุณทำผลงานออกมายังไงก็ได้ให้มันดีแล้วกันนะถ้าทำผลงานให้ดีออกมาคุณจะอยู่บ้านทำทั้งวันแล้วผลงานมันดีอันเนี้ยเราไม่ว่าแต่ถ้าเมื่อไรผลงานมันห่วยคุณโดนนะ อันนี้คือค่านิยมที่เราต้องบอก mindset นี้ไปก่อนบอกตั้งแต่แรกเลยแล้วก็บอกดักทางไว้คุณจะใช้เอไอทำก็ได้นะแต่ให้มันออกมาดีแล้วกันถ้าเกิดว่าออกมาไม่ดีผมยอมรับไม่ได้เนี่ยคุณก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมไม่สนใจนะว่าเด็กเขาจะทำมาด้วยวิธีไหนจะอยู่บ้านหรือเปล่าหรือจะไปดูคนไข้หรือจะอะไรไหมแต่ให้ผลของงานมันออกมาดีแล้วกันออกมาดีในที่นี่หมายความว่าคุณไม่ได้ไปลอกไม่ได้ไปโกงใครมานะถ้าไปลอกไปโกงมาอันนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันดังนั้นสำหรับผมมองว่าคุณควรที่จะบอกไว้เลยว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ จะทำยังไงบ้าง แล้วก็ความคาดหวังของคุณคืออะไร บอกไปให้ชัดเจนนะหลังจากชัดเจนเสร็จปุ๊บเขามีหน้าที่ทำตาม เด็กวัยเนี้ยเขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการอะไร เขาโตมาในยุคสมัยซึ่งไม่เหมือนกับคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่บอกเขาเขาจะไม่รู้ครับ ต้องบอกไว้เลยนะจิตใจไม่ปกติเรรวนเป็นจิตใจของเด็กๆไหมครับไม่หรอกครับเป็นจิตใจของผู้ใหญ่เสียมากกว่า เรรวนเนี่ยเราจะเจอในช่วงเนี่ยอายุ50-60นะครับช่วงวัยเนี้ยนะจิตใจไม่ปกติเยอะมากบางทีเยอะกว่าเด็กๆด้วยซ้ำไปเด็กๆเนี่ยจะมีความไม่ชัดเจนจะมีปัญหาของตัวเองแต่พอเป็นอายุเยอะเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งโดยเฉพาะถ้าเจอกับเด็กนะก็จะรู้สึกว่าทำไมเด็กถึงไม่เข้าใจเราเลยทำไมเด็กวัยนี้ถึงไม่มีมารยาทเลยฉันจะทำยังไงดีแล้วก็จะทะเลาะกับเด็กเนี่ยบางทีทะเลาะกับรุ่นเดียวกันด้วยซ้ำไปนะ ไอ้การทะเลาะกันเนี่ยผมจะบอกคุณไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ค่อยเกิดในหมู่ผู้ชายนะมันเกิดในหมู่ผู้หญิงงงใช่ไหมคุณเคยเอาผู้หญิงมารวมกันไหมผู้หญิงต่างวัยต่างอาชีพหรือบางทีวัยเดียวอาชีพเดียวกันเอามารวมตัวกันสักพักหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดความเขม่นหึ่มๆกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วฉันจะทำแบบนี้ฉันคิดว่าแบบนี้มันเหมาะสมแต่ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นทำไมเธอถึงเอาเรื่องนี้ไปบอกเขามันไม่สมควรแต่ไอ้คนนั้นบอกว่าก็สมควรดีแล้วนี่ต้องทำแล้วเนื่องด้วยความเป็นผู้หญิงก็จะเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างงี้ยิ้มยุบยิบๆๆอย่างเงี้ยตลอดเวลา คุณสังเกตข้อนี้เปล่าเออถ้าไม่เคยสังเกตให้ลองสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าร้อยทั้งร้อยอะผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ชายจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้คนไหนเนี่ยที่ได้หัวหน้าผู้ชายนะครับบางทีนะไม่ใช่ทุกทีนะบางทีจะรู้สึกทำงานแล้วมันง่ายกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่มาสนใจเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้เขาตัดสินใจเป้งๆเขาจะเอาแต่ข้อใหญ่ๆข้อสำคัญข้อใหญ่ๆทำแล้วทำเลยแต่พวกผู้หญิงจะมีความละเอียดละออ กับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากมายนะครับดังนั้นถ้าให้ทำงานที่มันเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรนะครับพอทำงานใหญ่ๆคุมคนเยอะๆคุมคนปริมาณมากๆแล้วมาลงเรื่องหยุมหยิมแบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาทำงานยากโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณต้องทำงานกับ Gen Z เขาจะไม่ชอบเลยไม่ชอบมากๆเลยนะที่คุณจะต้องมาวุ่นวายหยุ่มหยิมกับเขาอย่างงี้
แต่ความหยุ่มหยิมก็มีข้อดีก็คือขึ้นอยู่กับคุณทำงานอะไรถ้าคุณต้องทำงานที่มันต้องเนี๊ยบมากๆเช่นงานโรงแรมเนี่ยการโรงแรมคุณไปในห้องแล้วถ้าเกิดคุณทำปูเตียงไม่ดีมีเศษผมอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้นะครับมันต้องเนี๊ยบนะครับดังนั้นขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำคืองานอะไรเหมือนกันไม่ใช่ทุกกรณีมันไม่ดีนะครับหรือบางทีกรณีของผู้ชายก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดคุณแบบหยาบจนเกินไปก็ทำแค่เนี้ยเล็บลวกๆก็ได้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอืม อย่างเปลี่ยนแบตมือถือเปลี่ยนเสร็จแล้วมันใช้ได้แล้วแล้วไงต่อนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดคุณเปลี่ยนไม่ดีต่อไปไฟช็อตแล้วมือถือมันเจ๊งเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคุณก็ต้องมีความเนี๊ยบเหมือนกันใช่ไหมครับขอบคุณฮาร์ตมีจากคุณสิริอรดานะครับคุณจิราวัฒน์นะครับที่ส่งมาด้วยนะครับแล้วคุณออมด้วยนะส่งฮาร์ตมีมานั่นแหละนะครับหนังสือผมมีขายที่ C-Edge 9 in B2S Shopee Lazada มีอีบุ๊กที่ MEP นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยโพรโมตนะหนังสือผมก็มีแบบนั้นแหละ อายุ18มานั่งฟังมีอะไรแนะนำในการพัฒนาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอย่างที่บอกนะครับวิธีในการพัฒนาคือการฟังเท่านั้นเลยไม่ต้องอ่านอย่าไปริอ่านแบบว่าอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษฉันจะต้องไปอ่านเยอะๆนะครับอันนั้นน่ะมันช่วยแต่มันช้าวิธีการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดคือคุณไปหาอะไรได้ที่คุณชอบฟังไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์รายการหนังเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ฟังเพลงก็ไม่ได้ เอาพวกหนังดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มีการพูดที่มันเป็นธรรมชาติหน่อยนะฟังเรื่อยๆฟังจนมันเข้าหูเลยแล้วหัดพูดตามหัดพูดตามเขาไม่ต้องสนใจ tense เซิร์ชอะไรงี่เง่านะครับคำศัพท์อะไรช่างมันไว้ก่อนนะถ้าคุณยังไม่เก่งเนี่ยให้ใช้วิธีนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปโอ้คำศัพท์คำนี้มันแปลว่าอะไรนะอะไรคือแบบคำศัพท์แปลกๆไม่รู้จักอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องสนใจไม่ต้องท่องศัพท์ครับ คุณแค่พูดตามเขาไปเรื่อยๆนะพูดบ่อยๆสิ่งที่คุณได้ทำแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณฟังแล้วคุณรู้ว่าเวลาเขาใช้ภาษาจริงๆเนี่ยใช้แบบไหนพูดรูปประโยคแบบไหนที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็มีคำศัพท์อะไรที่มันอยู่ในนั้นคุณใช้บ่ายๆบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมาเองแล้วหลังจากที่คุณเก่งขึ้นมาเองตรงนี้แหละที่คุณเข้าไปเริ่มเพิ่มคำศัพท์อ่านหนังสือบ้างไปท่องเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มแรกด้วยการท่องศัพท์แล้วคุณจะพูดไม่ค่อยได้นะ ให้คุณเรียนแบบวิธีการเรียนของเด็กทารกเวลาพ่อแม่สอนคุณพูดเนี่ยผมไม่เคยเห็นพ่อแม่คนไหนมาสอนมีประธานกริยากรรมนะอันนี้คือคำวิเศษอันนี้คือ adjective อันนี้คือ adverb นะครับไหนลูกเรามาท่องศัพท์คำนี้สิอาอันนี้ giraffe อันนี้ hippo นะ hippopotamus อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาสอนเด็กท่องมันไม่มีอะนะครับใช่ไหม เออมันไม่มีมันมานั่งท่องคำศัพท์อะไรเด็กเขาไม่ท่องเขาให้ฟังไปเรื่อยๆฟังแล้วเดี๋ยวมันก็พูดเองตอนแรกมันพูดไม่ได้นะมันกว่าจะพูดได้นู่นเกือบปีหนึ่งถูกไหมครับปีหนึ่งก็ยังไม่คล่องเลยมันสะสมคลังคำศัพท์ไว้ในหัวเยอะๆมันฟังไปเรื่อยๆสะสมแล้วสุดท้ายมันก็พูดได้สำเนียงชัดด้วยก็เพราะว่าเขาฟังบ่อยนะครับเราต้องเรียนรู้วิธีการฝึกเนี่ยจากเด็กนี่แหละนะครับขอบคุณคุณยูกินะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เอาลูกโป่ง ทุกวันจะฟังย้อนหลังเอานี้มาฟังไลฟ์กันแรกนะครับหนังสือเล่มถัดไปมันอยู่ที่ตัวสำนักพิมพ์นะครับไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วนะครับผมเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาอาจจะเอาเล่มอื่นออกไปก่อนทั้งเขาก็ต้องมานั่งทำเองนะครับอืมออกกำลังกายเจ็บหลังเลยถ้าเจ็บหลังก็พักก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับทานเผ็ดไม่ทำให้ผมร่วงครับไม่เกี่ยวกันนะครับ จบรังสีเทคนิคตอนอายุ24วางแผนเข้าเรียนแพทย์แล้วต่อเฉพาะทางเป็นรังสีแพทย์คิดว่าเรื่องอายุมีผลต่อการเรียนไหมครับมีครับมันเหนื่อยง่ายขึ้นมันเพลียง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เรียนหมอเนี่ยมันโหดอยู่แล้วดังนั้นถ้าเอาอายุเยอะเนี่ยเวลาไปเรียนมันก็จะต้องเข้าใจตรงนี้หน่อยนะครับยังไงคุณก็ต้องอดทนแต่มันเรียนได้มันไม่ได้แปลว่าเรียนไม่ได้นะครับอายุ20ต้นๆเพิ่งเรียนจบเป็นช่วงค้นหาตัวเองว่าชอบอะไรควรทำงานแบบไหนดีขึ้น ตื่นเต้นกับการได้รู้เรื่องใหม่ไม่ชอบทำงานซ้ำๆบางคนเขาก็ชอบทำงานซ้ำบางคนก็ไม่ชอบนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะสำหรับผมในวัยนี้เนี่ยนะครับวิธีในการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีการวางแผนในชีวิตว่าเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็ต้องมี self reflection คือเราเขียนออกมาเลยว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกดีในอดีตไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่การงานที่มันนำไปสู่อาชีพก็ได้นะ คือคุณต้องรู้คุณรู้สึกร้องเพลงแล้วมีความสุข
นะครับคุณรู้สึกถ้าเราไปสอนเพื่อนเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขรู้สึกเติมเต็มในชีวิตนะครับหรือบางทีรู้สึกออกกำลังกายบางอย่างมันดีมันมีอะไรในอนาคตที่เราสามารถเอา3อย่างมารวมกันได้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะของแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณแบบพอเห็นว่าตัวเองมีความสามารถอะไรอยู่บ้างแล้วชอบไม่ชอบทำอะไรนะครับอืมไม่ต้องพยายามบอกหรอกว่าเฮ้ยฉันชอบศิลปะฉันต้องเป็นสถาปัตย์ฉันชอบคำนวณฉันต้องเป็นวิศวะอันนั้นน่ะไม่ใช่นะครับ มันไปผิดทางแล้วนะครับคือคุณชอบคำนวณคุณอาจจะเป็นสถาปัตย์ก็ได้นะครับนั้นเวลาที่คุณลิสต์ออกมาลิสต์ความสามารถที่คุณมีออกมาส่วนหนึ่งช่องที่2คือลิสต์สิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกดีอะไรก็ได้เลยบางคนทำบุญแล้วรู้สึกดีได้บางคนไปว่ายน้ำรู้สึกดีได้บางคนทำคุณประโยชน์ให้กับพ่อแม่รู้สึกดีได้บางคนรู้สึกไปชกต่อยกับเพื่อนแล้วรู้สึกดีก็ได้เหมือนกันให้คุณเขียนไอ้ของพวกนี้ออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีช่องบรรยายพวกอารมณ์ด้วยเวลาคุณมีอารมณ์ที่อะไรคิดไม่ออกเนี่ยผมบอกคุณเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนตั้งแต่เด็กยันแก่ใช้วิธีเดียวกันหมดเลยคือคุณคิดอะไรไม่ออกในหัวใช่ไหมเขียนมันลงมาให้หมดเขียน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 เลยเพราะว่ามันจะเป็นการกลั่นอารมณ์ของคุณให้มันตกผลึกมากๆมันจะเป็นการรวบรวมความคิดที่กระจัดกระจายมั่วซั่วไปหมดให้มันกลายไปเป็นคำพูดที่มันมีการเรียบเรียงให้มันเป๊ะนะ ให้มันอ่านแล้วมันดูใช้ได้นะครับคุณจะได้เอาความไม่มีระเบียบเรียบร้อยมาเขียนให้มันเป็นระเบียบและแบบเนี้ยทำให้คุณมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าตกลงคุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรอยู่กันแน่แล้วบางทีเนี่ยแค่เขียนแค่เนี้ยคุณก็รู้แล้วว่าแก้ยังไงนะถ้าแก้ขั้นนี้ไม่ได้โอเคมันไปทำขั้นต่อๆไปก็ได้นะครับอืมงั้นข้อแรกเขียนในของพวกนี้ออกมาก่อนนะครับข้อที่2คุณลองไปสอบถามคนรอบๆตัวดูนะในเมื่อเราคิดเองคิดไม่ออกใช่ไหมลองฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องถามพ่อแม่อย่างเดียวคุณจะถามเพื่อนถามครูถามที่ปรึกษาถามใครก็ได้หรือว่ามาถามในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็ได้นะถาม ChatGPT อย่างงี้ก็ได้นะคุณก็ถามไปแล้วก็ลองดูจากหลายๆทางว่าทางไหนที่คุณฟังแล้วมันเข้าท่ามากที่สุดนะครับลองทำในสิ่งใหม่ๆวัยเนี้ยทำสิ่งใหม่ได้คุณไม่ต้องไปกังวลเลยนะอยากทำอะไรใหม่ๆทำมันเสียเลยนะครับ ดีแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยผมบอกไว้เสมอไม่ว่าคุณจะเป็นช่วงอายุเท่าไรนะครับมันมี6อย่างที่คุณต้องทำนะออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้สมดุลอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ใช่อยู่กับมือถืออย่างเดียวนะครับคนไหนควรคบก็คบไว้คนไหนไม่ควรจะคบก็เตะออกจากชีวิตไปนะครับสารเสพติดก็อย่าไปยุ่งนะครับลองสิ่งใหม่ไม่ได้แปลว่าคุณลองของใหม่ที่คุณยังไม่เคยลองเช่นกัญชานะครับถ้าไม่เคยลองก็ไม่ต้องไปลองมันนะครับ ไม่ต้องไปหาทางออกแบบทางลัดเพราะว่าทางลัดจริงๆของพวกเนี้ยมันไม่มีนะครับใช้แล้วมันก็มักจะผิดทางเสมอเลยนะครับหนังสือสำหรับคนวัยทำงานเกี่ยวกับการอยู่ในสังคมแนะนำไหมไม่มีครับเพราะว่าผมไม่เคยอ่านเลยนะครับน้องจบใหม่มาร่วมงานด้วยเคยได้ยินน้องคุยกับเวลาเรียนฝึกเรียนงานคุยกันว่าเวลาเรียนงานฝึกอบรมอย่าทำตัวเข้าใจรู้ดีเดี๋ยวพี่เขาให้งานยากมาทำเปลืองแรงไม่รู้จะทำงานน้อยจะทำอย่างไรให้น้องเข้าใจประโยชน์ของการเรียนรู้งาน ก็เราก็ต้องคุยกับว่าน้องอยากจะเป็นคนที่ก้าวหน้าหรือว่าน้องอยากจะเป็นคนที่ทำงานผ่านไปวันๆแล้วก็ขยันผิดที่10ปียังไม่รวยอะไรเงี้ยนะครับคุณอยากจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะมันไม่ใช่แนะนำว่าไปทำ The Icon หรืออะไรพวกนี้หรอกนะครับคุณจะต้องที่เขาพูดก็ถูกนะถ้าคุณขยันผิดที่มันก็ไม่รวยไม่เก่งสักทีนะครับขยันในที่นี้ก็คือคุณจะต้องรู้สิว่าว่างานแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับแล้วถ้าเราสามารถทำได้เยอะๆแล้วคุณได้งานยากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนอะ มันดีตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะไปชั้นถัดไปได้แล้วคุณจะสามารถกลายไปเป็นหัวหน้างานแทนไอ้คนที่สอนงานคุณได้แล้วนะใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่มันยากขึ้นได้เกิดอะไรขึ้นมีคนเห็นคุณค่าคุณคุณจะไปต่อยอดงานก็ต่อได้เงินก็เพิ่มขึ้นครับโอกาสก็มาเพิ่มขึ้นถูกไหมมันจะมีคนสักคนไหมที่เวลาจ้างแล้วเด็กมันทำได้แค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะแล้วเราอยากจะจ้างให้มันเป็นตำแหน่งสูงๆอยากจะให้เงินเดือนมันเยอะๆอยากจะเพิ่มสวัสดิการ ไม่มีที่ไหนเขาจะทำอย่างนั้นหรอกครับนะเราต้องเล่าให้เด็กๆใหม่ๆฟังนะครับเรียนจบมารู้สึกไม่ชอบคณะขึ้นมาเลยควรทำอย่างไรต่อดีหันเหได้ครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสายงานเดิมตลอดไปอย่างที่บอกวัยเนี้ยมันทำอะไรก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบสายงานที่คุณเรียนมาคุณเปลี่ยนไปสายอื่นได้ครับแล้วบางทีงานที่ทำกับสายที่จบมาไม่ต้องตรงกันก็ได้นะ คุณจะเห็นตัวอย่างบ่อยๆเลยบางคนจบมาแล้วอ้าวเปลี่ยนไปขายตรงเฉยเลยบางคนเรียนจบวิศวกรมาเป็นนักร้องอย่างเงี้ยไม่เห็นจะเรียนร้องเพลงในสมัยนั้นเลย
ใช่ไหมฮะหรือบางคนเรียนหมอจบมาแล้วไม่เอาแล้วเป็นนักธุรกิจดีกว่าไม่ได้อยากทำหมอก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยของบางอย่างนะถ้าคุณไม่ชอบนะครับคุณเปลี่ยนได้ทันทีคุณอยากจะไปเรียนใหม่ได้หรือคุณไม่อยากเรียนใหม่คุณอยากจะทำอาชีพใหม่ไปเลยก็ได้เพราะว่าการเรียนรู้คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้นะครับสมัยก่อนมันก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องเรียนนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จสมัยก่อนไม่เห็นมีใครเขาเรียนธุรกิจกันสักคนเขาก็ทำไปเลยนะทำไปเลยใช่ไหมนั่นแหละเราต้องลองแบบนี้บ้างนะฮะ ตอนนี้อายุ20ปลายทำความฝันบางอย่างได้สำเร็จได้ทำงานอยู่ในจุดที่เคยวางแผนไว้แต่ตอนนี้รู้สึกมองไม่เห็นภาพชีวิต next step ของตัวเองเลยรู้สึกว่างเปล่าอันนี้ก็เป็นจุดเหมือนกันที่ทำให้หลายๆคนมีปัญหานะครับคำแนะนำของผมก็คือคุณลองหยุดพักแล้วถอยมาคิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้เป้าหมายอะไรในชีวิตข้างหน้านะครับเป็นเป้าหมายที่มันไม่ต้องชัดเจนอะไรมากก็ได้อย่างเช่นอยากจะรวยอยากจะมีครอบครัวอยากจะได้ทำงานที่ตัวเองชอบ อยากจะอยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยก็ได้คุณคิดภาพคร่าวๆอย่างนี้ขึ้นมาก่อนเขียนออกมาหลังจากนั้นน่ะลองคิดดูว่าเราจากตรงเนี้ยจะไปถึงภาพตรงนั้นเราต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมเรามีงานอะไรที่เราชอบเป็นพิเศษไหมเราก็เขียนตรงนั้นออกมานะครับเราประสบผลสำเร็จดีแล้วที่มันประสบผลสำเร็จมันแปลว่าคุณสามารถทำอะไรสักอย่างได้ดีในปัจจุบันนี้คุณต้องไปสเต็ปต่อไปว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้มันดีกว่าตอนนี้ได้บ้างนะครับดังนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายแล้วค่อยๆเขียนออกมานะครับอย่างเมื่อกี้ให้ย้อนกลับไปใหม่ว่าเราเขียนสิ่งที่เรามีความสุขกับสิ่งนั้นออกมาค่อยๆเขียนนะบางคนอาจจะค้นพบว่าเฮ้ยเราอยากจะเรียนเปียโนเพิ่มว่ะไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับอาชีพเราเลยนะแต่มันทำให้เรามีความสุขแล้วบางทีมันไปเสริมเติมเต็มให้กับสิ่งที่คุณทำงานก็ได้อย่างผมเนี่ยเป็นหมอแล้วจะเรียนเปียโนไปทำไมผมจะวาดรูปไปทำไมมันใช้อะไรในชีวิตไหมไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นเปียโนหากินเสียหน่อยแล้วก็ไม่ได้วาดรูปหากินทำไมผมต้องออกกำลังกายร่างกายผมเอาไว้ทำอะไรตอนเรียนมันตอนทำงานไม่ได้ใช้กล้ามในการทำงานเสียหน่อยใช้สมองทำงานโว้ยนะหรือส่องกล้องปอดผมต้องใช้กล้ามใหญ่ๆในการ ต้องกล้ามเยอะไม่งั้นส่องไม่สำเร็จมันไม่มีอะครับแต่ถามว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหน้าที่แต่เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าของทุกอย่างที่คุณฝึกในชีวิตน่ะมันจะไปเติมเต็มซึ่งกันและกันทำให้สิ่งที่คุณอยากจะทำมันสำเร็จได้เพิ่มขึ้นอย่างถ้าผมแข็งแรงผมก็อยู่เวรได้เยอะขึ้นนะครับความสามารถในการคิดของผมมันก็สูงขึ้นเพราะว่าร่างกายเราอดทนไม่เหมือนคนที่มีแต่สมองอย่างเดียวแต่ร่างกายมันอ่อนแอสู้เขาไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าผมมีการวาดรูป เล่นเปียโนผมก็จะมีความละเอียดละออในการสังเกตไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งแบบคนอื่นก็อาจจะมองข้ามไปแต่เราไม่มองข้ามรายละเอียดทุกอย่างเราเก็บทุกเม็ดอย่างเงี้ยแล้วเราจะสามารถจับอารมณ์ของคนที่เราคุยอยู่ด้วยได้เช่นเราเล่นเปียโนเรารู้ว่าเขาเขียนมาแบบเนี้ยแต่คุณต้องสร้างอารมณ์ของเพลงขึ้นมาได้ว่าเล่นประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเพลงเดียวกันน่ะทุกคนเล่นไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเล่นถูกโน้ตแต่มันจะมีคนหนึ่งที่เล่นเพราะกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาเข้าใจจริงๆว่าอารมณ์ที่ควรจะเล่นมันจะสื่อออกมาประมาณไหนนี่ก็เหมือนกันเวลาที่คุณไปคุยกับคนไข้เนี่ยคุยแค่ผ่านๆไปหรือคุณคุยแล้วคุณจับอารมณ์ความรู้สึกของคนไข้ได้ถ้าเกิดคุณไม่ใช่หมอคุณเอาตรงเนี้ยไปจับอารมณ์ความรู้สึกของคนที่คุณคุยได้คุณจะรู้สึกเหมือนคุณเปิดโลกคุณเหมือนเห็นเฉลยอะเวลาที่แบบคุณเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะเราไปคุยกับคนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณเห็นว่าเอ๊ะในหัวเขาคิดอะไรอยู่อะมันไม่ดีเหรอใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันครับถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าของคุณเนี่ยบางทีนะการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะครับที่ทำมาตอนนี้สำเร็จแล้วมันต้องเรียนรู้ของใหม่และของเก่ามันตันแล้วอะมันต้องมีอะไรใหม่เข้ามาเติมนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์กับอาชีพของคุณนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอาชีพที่คุณอยากจะทำไปตลอดก็ได้แต่อยากจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่าแนวทางอะไรที่จะต้องใช้เพื่อพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนสายอาชีพไปเลย ก็ต้องดูว่าเอ๊ะเรามีความชอบไหมแล้วไอ้ความชอบที่เรามีที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันไปตรงกับอาชีพใหม่เราหรือเปล่านะครับคนรุ่นเก่ากำลังทยอยเกษียณใช่นะครับพอถามอายุกันก็ขำๆก็เป็นปกตินะครับหนังสือผมยับเลยอ่านเยอะก็ดีแล้วเรื่องการนอนหลับของคุณพรหมกิริยานะครับให้ไปฟังเรื่องการนอนไม่หลับของผมนะครับเคยสอนไว้แล้วนะครับวันนี้เราไม่ได้ตอบเรื่องที่นอกเหนือจากเรื่องของทางด้านจิตใจนะครับอืม ผู้หญิงมองเห็นสี10สีที่แตกต่างผู้ชายเห็นอยู่สีเดียวธรรมชาติหญิงและชายก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะครับอายุ28เป็นเกาต์แล้วเสียใจมากอุตส่าห์ออกกำลังกายสม่ำเสมอออกกำลังกายไม่ได้แปลว่าหุ่นไม่เป็นเกาต์นะครับมันก็มีวิธีในการแก้ซึ่งผมก็เคยสอนไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
แล้วอย่าลืมว่าวัยนี้เนี่ยมันต้องเป็นวัยที่คุณต้องเสริมสร้างร่างกายไว้เผื่อในอนาคตถ้าเกิดคุณไม่เสริมสร้างร่างกายในวันนี้เพราะคิดว่าเฮ้ยเราก็ยังอายุน้อยอยู่มันไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวก็เป็นนะใช้ร่างกายเยอะเกินไปอย่างของคุณชาที่ผมเอามาพูดนะครับเรื่องอ่า low cost cosplay นะครับเขาก็ป่วยเป็นเบาหวานเป็นตับอ่อนอักเสบอะไรเต็มหมดจากการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมนะครับโดยเขาไม่ได้อายุเยอะเท่าไรนะอายุแค่34ปีเองนะครับแต่บางคนเนี่ยวันนั้นน่ะผมโพสต์นี่นะมีคนที่ดักดานอยู่คนหนึ่งเขามาโพสต์ว่า34ก็ไม่อายุไม่น้อยแล้วนะคือคุณครับสมัยก่อน34ถือว่าอายุน้อยมากนะที่เกิดโรคพวกนี้ขึ้นมาเต็มขั้นแบบนั้นนะดังนั้นถ้าเรื่องพวกโรคต่างๆหรือว่าความเห็นทางพวกเนี้ยถ้าคุณเห็นตรงกันข้ามกับผมนะผมให้คุณเอะไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันน่ะมักจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในทางนั้นนะครับดังนั้นเวลาคุณเจอคนที่เขาเชี่ยวชาญทางนั้นแล้วเห็นตรงข้ามกับคุณเนี่ยคุณต้องคิดแล้วแหละว่าสิ่งที่ฉันรู้มันอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับช่วงอายุ25มีอะไรที่คิดว่าทำเพิ่มจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมั่งไม่มีนะครับผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องฝึกความสามารถอะไรในตอนนั้นผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมเจอผมจะต้องฝึกมันให้หมด ผมจะแตกต่างจากคนทั่วไปตรงเนี้ยตรงที่แบบว่าของที่อยู่ตรงหน้าผมจะไม่ได้สนใจว่ามันคืออะไรแต่ในเมื่อมันเป็นปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเราต้องแก้มันให้ได้นะครับผมจะมี mindset อย่างหนึ่งซึ่งไม่ได้สนใจว่าปัญหานั้นจะยากเกินอ่าระดับชั้นของผมหรือเปล่าหรือว่าปัญหานี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเราเราต้องแก้มันให้หมดนะครับแก้มันให้หมดคือเจอสกิลตรงไหนที่เราเก็บได้เราฝึกได้ต้องฝึกมันให้หมดนะสกิลในการพูดคุยกับคนไข้ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้สอนอะไรเท่าไรเราก็ต้องฝึกนะครับสกิลในการออกกำลังกายเราก็ต้องฝึกมันให้เกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่าทุกๆอย่างที่ผมฝึกเนี่ยสุดท้ายนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมันจะมีผลดีต่อหน้าที่การงานของเราแน่ๆแน่ๆเลยด้วยนะครับดังนั้นผมจะฝึกมันทุกอย่างที่ผมอยากจะฝึกเห็นอยู่ข้างหน้าจัดการให้หมดนะครับเรียนภาษาอังกฤษใช้งานได้คือใช้เวลานานจริงๆแน่นอนนะไม่ได้แปลกใจอะไรนะ ได้รับผลกระทบด้านระบบการศึกษาจากภาษาหลักสูตรที่ใช้ไวยากรณ์จริงๆนะครับเอ่อมันก็มีวิธีเรียนเหมือนกันอย่างสมัยผมเรียนเนี่ยผมไม่รู้จักพวก tense นะไวยากรณ์อะไรพวกนี้ไม่รู้จักเลยนะ adjective adverb นี่คือเพิ่งมารู้จักตอนผมอยู่ปี1ครับผมเพิ่งเข้าใจจริงๆว่าคำว่า adjective adverb มันแปลว่าอะไรอะก็ตอนผมอยู่ปี1ของมหาวิทยาลัยนั้นนะก่อนหน้านั้นคือไม่รู้เรื่องเลยว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่นะ tense มันมีอะไร13 tense คือจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปว่ามันมี tense แบบนี้อยู่ แต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าเวลาผมสอบคะแนนภาษาอังกฤษขึ้นมาคะแนนผมสูงทุกทีเลยตอน Entrance ก็ได้เกือบเต็ม100อะทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เลยแม้แต่น้อยแต่ถามว่าทำไมผมตอบถูกก็เพราะว่าผมฟังอยู่เรื่อยๆครับฟังหนังฝรั่งฟังฝรั่งพูดกันเจอฝรั่งที่ไหนก็เข้าไปพูดกับเขาที่นั่นนะครับไปต่างประเทศก็ดาหน้าเข้าไปคุยกับเขาดะเลยนะมันก็ได้ฟังสิ่งที่ถูกต้องมาเรื่อยๆมันซึมซับเข้ามาในหัวเหมือนคุณแบบพูดภาษาไทยอะก็รู้ว่าฝรั่งมันพูดอย่างงี้มันตลกอะไม่ใช่แล้วนะครับคุณจะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนไทยฟังอยู่ทุกวันคุณจะรู้ว่าอ๋อมันพูดแบบนี้มันถึงจะเป็นธรรมชาติมันถึงจะถูกนะครับนั่นแหละนี่คือวิธีเรียนของผมนะ ผมยังเคยเห็นคนที่สอบภาษาอังกฤษตอนช่วงสมัยมปลายเลยเขาเอาหนังสือมาท่องกันโอ้ tense นี้ต้องทำแบบนี้อย่างงี้หรือไปข้างนอกก็มีติวบอกโอ้ต้องใช้ประโยคเนี้ยนะมันต้องเป็นแบบนี้ๆซึ่งผมไม่เคยสนใจไม่เคยใช้เลยนะครับอืมหลาน5ขวบฟังภาษาการ์ตูนก็ดีนะครับจบปวสแล้วควรจะไปไหนต่อดีครับคิดไม่ออกจริงๆมันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้คุณ Terence หรอกครับนะครับคุณจะต้องลองคิดดูว่าคุณชอบอะไรสักอย่างในชีวิตดีกว่านะครับ ถ้าจบปวสคุณจะทำงานอาชีพอะไรเลยก็ได้นะครับคุณมีอาชีพที่คุณชอบตรงไหนบ้างแล้วอาชีพแรกที่คุณทำเนี่ยบอกไว้ก่อนนะวิธีในการเลือกคือต้องเป็นอาชีพที่คุณคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับคุณหน่อยนะครับหาอาชีพที่มันโหดยากเพราะว่ามันจะมีโอกาสทำให้คุณเติบโตเร็วช่วงวัยนี้จะเป็นช่วงวัยที่คุณแข็งแรงที่สุดนะครับเจอความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเจอแล้วไม่มีปัญหามันจะมีแต่ผลดีถ้าเกิดคุณสู้กับมันได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอความเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาลตอนอายุ50ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะลำบากอยู่นะครับดังนั้นงานแรกของคุณที่คุณจะทำถ้าเกิดคุณไม่คิดจะเรียนต่อนะก็ลองหางานที่คุณสมัยเรียนปวสมาแล้วชอบ
รู้สึกดีกับอะไรเขียนมันออกมาให้หมดคุณรู้สึกดีกับอะไรรู้สึกดีกับครูคนไหนเขาสอนอะไรมาแล้วตอนนั้นคุณรู้สึกว่ามันสนุกดีอะไรเงี้ยนะครับให้เลือกงานนั้นไว้ก่อนนะหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่งานที่ตรงสายคุณมาเลยก็ได้นะครับเขาบอกว่ามีวุฒิปวสมาสมัครที่นี่ได้คุณลองไปดูก่อนว่างานตรงนั้นคุณโอเคหรือเปล่าแน่นอนว่างานแรกเดี๋ยวนี้มันจะมีความกดดันอย่างหนึ่งซึ่งต้องเจอกันทุกคนคือไม่ค่อยมีใครรับงาน ไม่ค่อยมีใครรับเด็กใหม่ไม่อยากจะรับเด็กจบใหม่ไม่ค่อยอยากจะรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ดังนั้นมันแปลว่างานแรกที่คุณทำนะคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่อย่างน้อยมันก็เป็นบันไดไปสู่สิ่งที่คุณจะชอบได้ในอนาคตถ้าคุณตั้งใจทำมันอย่างจริงจังคุณเข้าไปหาประสบการณ์คุณทำเต็มที่คุณได้เรียนรู้จากหน้าที่การงานทุกๆครั้งที่คุณทำงานเนี่ยต่อให้คุณไม่ชอบมันยังไงนะครับผมขออย่างหนึ่งคุณกลับมาบ้านเนี่ยคุณเขียนสิ่งที่คุณได้มาจากงานวันนั้น1อย่างทำยังไงก็ได้ให้คุณเขียน ทำแบบนี้มันได้อะไร มันจะเป็นการบังคับให้คุณต้องหาสิ่งที่มีประโยชน์จากงานนั้นทุกวัน แล้วคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณทำทุกอย่างมันมีประโยชน์เสมอ คุณมีหน้าที่ค้นมันให้เจอเอง แล้วถ้าเกิดคุณค้นมันเจออย่างนี้เรื่อยๆนะฮะมันจะทำให้คุณมีเป้าหมายขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาตลอด3 เดือนเนี้ยฉันได้อะไรทุกวันเลยนะวันถัดไปมันต้องได้อะไรอีกแล้วมารวมๆกันจะทำให้คุณเห็นว่าคุณมีเป้าหมายสิ่งที่คุณทำมันทำได้อะไรขึ้นมาแล้วคุณบางทีเห็นด้วยด้วยซ้ำไปว่าความสามารถที่คุณเก็บมาแต่ละวันจนถึงวันนี้เนี่ยมันชี้ชัดเลยว่าคุณต้องไปทำงานที่นี่ตำแหน่งนี้มันถึงจะเหมาะกับคุณนะครับมันช่วยชี้ให้คุณเห็นนะงั้นอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำว่าคุณลองทำดูนะฮะถักกระเป๋าเชือกไปด้วยสนุกดีนะครับ ฟัง Eminem เมื่อก่อนเฉยๆ ตอนนี้เพิ่งมาฟังชอบมากนะครับฟังไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาแรปยากมาก ถ้าฟังไม่ออกเดี๋ยวนี้เขามีคำแปลนะเป็น lyric แล้วก็ไปอ่านดูก็ได้นะครับอืมฟังคลิป Crisis Interview นำมาปรับใช้กับตัวเองหายใจเข้าลึกๆก่อนพูดอะไรไปลดอาการได้ใช่นะครับบางคนหายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นไว้แป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเราประหม่ามากๆนะหรือเราโกรธมากหรืออารมณ์ขึ้นมากๆเนี่ยเราโดนต้อนจนมุมเราโดนต้อนให้เราพูดเถียงตามเขาเนี่ยไม่ต้องเถียงตามเขาเราหยุดหายใจลึกแล้วกลั้นแล้วค่อยปล่อยช้าๆเป็นการเว้นช่วงจังหวะก่อนที่คุณจะพูดด้วยซ้ำไปนะนี่วิธีอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ้างนะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับส่งของมาหลายอย่างเลย Roast Pumpkin แมวแม่มดนะครับเทียนผีครบเซตเลยเอาไปตั้งเป็นสำนักผีได้เลยนะครับขอบคุณคุณตุ๊กนะครับส่ง perfume มาให้นะครับนี่ได้เต็มไปหมดเลยนะ ตอนพูดภาษาอังกฤษครั้งแรกๆไม่มั่นใจว่าฝรั่งจะฟังออกไหมแต่พูดไปเรื่อยๆฝรั่งเขาเก่งเดี๋ยวก็เข้าใจเองแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้สามารถทำแบบนั้นได้เคยให้น้องในแผนกเขียนวิจารณ์ตัวเองคนอื่นมันก็เขียนปกติแต่มี Gen Z อยู่ฉบับหนึ่งเขียนว่าถ้าพี่ยังอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ผมจะไปเป็นผู้จัดการจะรับมือกับความคิดของน้องอย่างไรเขาเกลียดเราเหรอไม่ครับเราก็เขียนไปว่าถ้าพี่ยังอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่คุณจะได้เป็นผู้จัดการก็เมื่อคุณเก่งกว่าพี่ไง ถ้าเกิดคุณเก่งกว่าพี่ก็มาเป็นผู้จัดการแทนพี่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเก่งไม่เท่าพี่นะก็จะไม่สามารถที่จะเป็นผู้จัดการได้เราก็ตอบเขาไปตรงๆนะครับเด็กวัยเนี้ยมันต้องเจอคำตอบประเภทนี้ไปนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเก่งเท่าพี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาสิครับท้าเลยนี่อยากจะอยู่บนยอดเขาถ้าคุณไม่รู้จักปีนขึ้นไปบนยอดเขาคุณจะถึงยอดเขาได้ไหมมันมีคนยืนอยู่บนยอดเขานะถ้าเกิดคุณอยากจะแซงเขาให้ได้คุณก็ต้องพัฒนาให้เป็นคุณจะอยู่ๆมองแล้วก็ ใช้วิชาหายตัวแป๊บขึ้นไปอยู่เลยบนนั้นมันเป็นไปไม่ได้มันมีแต่นักบอลเท่านั้นแหละที่ทำได้นะครับเคยเขียนข้อดีข้อเสียก็ดีนะ Eminem diss P Diddy มาตลอดใช่แล้วเซเลบบางคนเจอมรสุมไปเพราะเกี่ยวข้องกับ P Diddy ปาร์ตีมั่วสุมเสพยาก็เจอกันเยอะแยะเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องเป็นไงใครติดตามเรื่องนี้เป็นต้องเป็นได้อ่านเรื่องของ Jay-Z กับBeyonce ใช่ไหม Thank you Beyonce นี่ใช่ไหมเจอกันทุกคนนะครับก็ลองไปอ่านเล่นดูแล้วกันนะเรื่องนี้ผมคงไม่เอามาคุยให้ฟังนะมันแล้วแต่จะคิดนะฮะเราจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเหมือนผมยังไงหาความรู้ยิ่งใหม่ๆวันละเรื่องก็ก็เริ่มแบบนั้นก็ได้นะคือจริงๆหาความรู้ใหม่วันละเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล็กพอแล้วอะฮะมันไม่ได้หายากคุณไม่ต้องเอาเรื่องที่มันเยอะแยะขนาดแบบสมมุติผมให้อ่าน
ประวัติศาสตร์การเมืองโอ้นี่มันก็เยอะไปใช่ไหมคุณลองดูก็ได้ว่าสงครามโลกครั้งที่1เกิดปีไหนแค่เนี้ยจบแล้วหนึ่งเรื่องง่ายๆนะหาก็ค้นอินเทอร์เน็ตมันก็โผล่มาแล้วถูกไหมเกิดขึ้นที่ประเทศอะไรนี่เป็นความรู้วันที่2วันที่3คุณอาจจะแบบอยากรู้เพิ่มขึ้นเฮ้ยวันนี้เราพอมีเวลาแล้วอะทำไมมันถึงเกิดขึ้นวะสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยก็อ่านเข้าไปเนี่ยนะครับก็แค่นั้นเองก็เป็นความรู้วันละเรื่องอยู่แล้วนะไม่ได้จำเป็นต้องยากนะครับแล้วคุณหาของพวกเนี้ยผมคิดว่าเวลามันติดตัวมาเยอะๆคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์แล้วอะนะครับได้งานยากอาจารย์เอางานยากมาให้ดีมากจะได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆใช่นะครับเขารู้ว่าเราสามารถทำได้เขาก็เลยเอามาให้นะครับ หรือบางทีมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยซ้ำไปอย่างเช่นสมัยผมเรียนเปียโนกับครูอยู่เนี่ยผมคิดว่าตอนสุดท้ายครูเขาอาจจะแกล้งผมด้วยซ้ำไปนะคือเวลาผมเรียนเนี่ยครูเขาจะมีงานที่เขารวมนักเรียนของเขามาแสดงตอนปลายปีนะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะเอาเพลงอะไรมาเล่นสักอย่างเนี่ยคือผมเนี่ยครูเขาเอาเพลงมาให้เพลง2เพลงผมไม่ชอบสักเพลงมันดูแบบเด็กอะไม่ค่อยชอบเพลงพวกเนี้ยนะ มันมีอยู่ช่วงปีหนึ่งผมก็ไปหาเพลงของผมมาเล่นเองซึ่งแบบมันยากนะครูก็บอกว่าเห็นเราชอบเพลงนี้เขาก็หน้าแบบเฉยหน้าแบบแปลกๆไปแป๊บหนึ่งว่าเราจะเล่นเพลงนี้จริงเหรอเราชอบอย่างเงี้ยเราก็เล่นได้หลังจากนั้นน่ะปีถัดไปซึ่งเป็นปีสุดท้ายซึ่งผมแสดงให้ครูคนนี้นะก็ต้องขอบคุณที่เอาเพลงนั้นมา challenge ผมนะครับคือมันเป็นเพลงที่เกินเกรดของผมไปเยอะมากเลยผมอะสอบจบเกรด5นะครับ ใครที่เรียนเปียโนมาคงจะรู้มัน Trinity 8เกรดนะแล้วหลังจากนั้นมันมีอนุปริญญาตรีโทเอกอะไรก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะผมว่าเกรด5ก็จบก็คือเหมือนกับคนจบแบบมปลายอะแล้วไม่ได้ไปต่อไม่ได้ต่ออะไรสูงกว่านั้นนะฮะก็จบแค่นั้นความสามารถก็คงกลางๆแต่ผมบอกว่าอยากจะเล่นเพลงที่มันเท่ๆเพลงที่มันเจ๋งๆอะครูเอาเพลง Fantasy Impromptu มาให้ผมเล่นซึ่งพวกคุณบางคนก็เคยได้ยินผมเล่นไปแล้วนะซึ่งตอนนี้ผมเล่นทั้งเพลงไม่ได้แล้วนะสมัยก่อนเล่นได้อยู่ มันเป็นเพลงของโชแปงซึ่งแบบบางทีระดับอาจารย์ยังเล่นไม่ได้เลยเออแล้วผมเป็นใครอะก็เกรด5เด็กๆมันจะเล่นได้เหรอวะเพลงเนี้ยนะแค่เปิดมาตอนแรกวันแรกดูอ่านโน้ตยังไม่ออกเลยจะเล่นยังไงแค่มือเดียวยังเล่นไม่ได้เลยนะครับดูแล้วมันประหลาดอย่างเงี้ยจังหวะของมือซ้ายมือขวามันไม่ลงล็อกกันอะปกติมือซ้ายมือขวาเล่นมันต้องลงล็อกกันมันจะได้เล่นง่ายๆใช่ไหมไอ้นี่มัน introduce จังหวะแปลกๆประหลาดมือซ้ายกับมือขวาเนี่ยมันมีเหลื่อมกันน่ะ เหลื่อมกันมันไม่ลงล็อกกันพอดีอะคุณจะต้องแบบมีการแยกประสาทมากมายแล้วก็โน้ตมันก็ยุบยับเล่นก็ไม่ได้อีกนะครับแต่ครูเขาก็เปิดไอ้เพลงนี้ให้ฟังแล้วแบบเชี่ยเพลงนี้เล่นได้นะมันแบบอย่างเทพอะเจ๋งเจ๋งแน่ๆอะคือเห็นผมก็ไปฟังเพลงนี้เต็มๆมาเวอร์ชันเต็มแบบเจ๋งแน่ๆเลยอะคือได้เท่ชัวร์ๆมันยากมากๆนะครับแล้วครูเขาเอามาให้เล่นแปลว่ามันต้องเห็นแววอะไรสักอย่างไหนที่ว่าเราต้องเล่นได้นะครับ มันยากเกินเกรดของผมไปไกลมากเลย ผมก็ฝึกซ้อมฝึกจนเล่นได้อะเออฝึกจนเล่นได้แล้วก็จำได้เลยว่าในงานที่ไปแสดงวันนั้นน่ะมันมีคนคนหนึ่งเขาน่าจะเป็นคนที่เก่งกว่าผมนะครับอยู่รุ่นเดียวกันนะแต่เหมือนเขาจะไปเข้ามหาวิทยาลัยเข้าจุฬาคณะอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับดนตรีแล้วเขาเอกเปียโนนะแล้วเขาเอามาเล่นเพลงเอ่อผมจำไม่ได้ Etude สักอันหนึ่งอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ แต่รู้เปล่าว่าเพลงผมเจ๋งกว่าเขาเยอะเลยอะคือชนะคนที่แบบเอกเปียโนอะคิดดูดิเจ๋งขนาดนั้นน่ะเออเจ๋งจนกระทั่งแบบพิธีกรที่เขามาพูดวันนั้นน่ะเขาบอกว่าเราเนี่ยเฮ้ยมันเก่งเกินเด็กวัยนี้ไปเยอะเลยนะส่วนผู้ปกครองที่พาเด็กมาฟังอะผมเล่นจบรอบหนึ่งเขาขอให้เล่นอีกรอบหนึ่งนะแสดงว่าถ้าเราสามารถทำของยากให้มันสำเร็จได้เนี่ยมันจะได้อะไรที่แบบอย่างเยอะก้าวกระโดดอย่างชัดเจนนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำตามลำดับขั้นก็ได้ ถ้าเขาเอางานยากมาคุณก็ลุยเข้าไปเท่านั้นเอง ถ้าคุณทำได้อะคุณเจ๋งนะนะครับมีงานอดิเรกไหมถ้าให้ความสำคัญกับงานอดิเรกมากเกินไปทำให้งานหลักไม่พัฒนาคุณแบ่งวิธีอย่างไรบ้างแต่งานอดิเรกก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้ อันเนี้ยแบ่งเวลายังไงมันเป็นสิ่งที่ผมว่าคุณรู้อยู่แล้วเพียงแต่คุณจะพยายามจะมาหาคำพูดจากผมให้ได้ที่สนับสนุนให้คุณทำงานอดิเรกเพิ่มขึ้นหรือมีเวลาเยอะขึ้นและให้คุณรู้สึกสบายใจว่าคุณไม่ต้องมาทำงานหลักก็ได้ซึ่งคุณจะไม่ได้คำตอบอย่างนั้นจากผมนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณมีงานอดิเรกแล้วมันยังสร้างรายได้ไม่ได้งานอดิเรกไม่ใช่งานหลักครับคุณต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนแบ่งเวลาให้เป็นทำยังไงก็ได้ให้งานหลักของคุณมันไม่เสีย
นะฮะโอเคคุณอาจจะต้องยอมเสียสละคืองานหลักของคุณอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้พัฒนาแต่มันต้องไม่เสียครับถ้าเมื่อไหร่มันเสียมันตกมาตรฐานคุณต้องหยุดงานอดิเรกของคุณมาทำงานไอ้งานประจำของคุณให้มันดีเสียก่อนนะครับอืม ผมนี่มีงานอดิเรกผมชอบเล่นเปียโนผมชอบวาดรูปผมชอบออกกำลังกายผมชอบไปพักผ่อนว่างๆอย่างเงี้ยชอบกินอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องทำให้แบบงานประจำของผมไม่เสียอย่างเช่นผมชอบกินแหลกหลานกินโน่นกินนี่กินจุบจิบขนมก็กินอะไรที่คนอื่นเขาไม่กินก็กินแต่ผมก็ต้องดูหุ่นตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราไม่ได้กลายไปเป็นหมูบินนะเราไม่ใช่กลายไปเป็นหมูเด้งอย่างเงี้ยถ้าผมกลายเป็นหมูเด้งแล้ววันๆต้องสะบัดหูตึกๆๆ ตลอดเวลาผมคงรู้สึกไม่ดีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะชอบกินมากมายขนาดไหนผมก็จะต้องไม่ให้งานหลักของตัวเองก็คือการรักษาหุ่นให้มันอยู่ในแบบที่ต้องการมันหายไปไหนนะครับอืมปัจจุบันเป็นนิสิตครูคณิตปี2รู้สึกว่าอยากทำพรอเจกต์จะเริ่มติวเตอร์โอเคแต่คิดว่าทำชีตเตรียมเนื้อหาไปเรื่อยๆเริ่มเหนื่อยเริ่มขี้เกียจไปแล้วควรทำยังไงดีเหมือนชอบหนีงาน ผมว่าคุณยังไม่เจอในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนะครับแน่นอนทุกคนที่เป็นครูอะอยากเป็นติวเตอร์ทั้งนั้นแหละมันเท่เงินมันก็ดีด้วยนะครับแต่ว่าคนอื่นมันก็คิดเหมือนคุณดังนั้นคุณต้องทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากคนทั่วไปเดี๋ยวเนี้ยมันหมดยุคกับการที่คุณไปนั่งติวตัวต่อตัวแล้วไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาสร้างรายได้ไม่ค่อยได้มันอาจจะให้ความ fulfill ความเติมเต็มแต่เขาก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่กับคุณช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งพอเขาเรียนจบเขาลืมคุณไปแล้วใช่ไหม คุณต้องมาคิดวิธีใหม่ว่าทำยังไงให้เด็กพวกเนี้ยมันจบไปจากเราแล้วมันได้อะไรมาบอกต่อแล้วมันไม่ลืมเราแล้วมันเหมือนกับเพราะว่าการที่คุณรู้จักกับคนคนหนึ่งนะแล้วคุณต่อเนื่องความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคุณจะไม่มีทางรู้หรอกว่าในอนาคตเขาจะช่วยเหลือคุณได้ในบางอย่างที่คุณแบบในวันที่คุณไม่คิดด้วยผมบอกไว้เลยถ้าเกิดคุณทำดีๆกับคนคนหนึ่งไว้ทำให้ชีวิตเขาประสบสำเร็จแล้วสามารถสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆได้นะคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบไปอยู่กับเขาตลอดเวลานะ แบบนานๆทักทีเป็นยังไงบ้างสอบโอเคไหมเขาเข้าไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้โอ้เก่งมากเลยนะครับก็ตอนนี้คุณอาจจะแบบถึงเวลาคุณแก่ไปแล้วก็ได้อายุ40แล้วเนี่ยเขาอาจจะแบบอายุ30แต่ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเก่งถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังดีอยู่เนี่ยเขาอาจจะช่วยคุณได้หลายๆอย่างนะคุณไม่ต้องหวังเรื่องนี้ก็ได้แต่คุณทำไว้เยอะๆเดี๋ยวมันจะมาเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าขี้เกียจชอบหนีงานไม่อยากจะทำชีตอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ให้ลองมองว่าเราทำอะไรในแง่มุมใหม่ๆได้หรือเปล่านะครับชีตเนี่ยไม่ต้องไปทำหรอกครับถ้าคุณจะทำเดี๋ยวเนี้ยคุณใช้เอไอทำเอาใช้เอไอทำ Presentation ขึ้นมาทั้งอันเลยก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณนะคุณมีหน้าที่ป้อนเอาสิ่งที่คุณอยากจะสอนน่ะยัดเข้าไปในนั้นเรื่อยๆนะครับแล้วคุณจะสนุกไปกับมันในการเตรียมนะครับเพราะว่าคุณจะต้องใส่ความรู้ทุกอย่างยัดไว้ในที่ที่เดียวมันทำแล้วสนุกแล้วเดี๋ยวนี้ให้เอไอทำสรุปชีตออกมาให้คุณก็ได้นะมีตั้งหลายโปรแกรมคุณอยากใช้อะไรก็ลองเล่นดูนะครับ ดังนั้นผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะทดลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นครูคณิตนะผมว่าคุณจะต้อง challenge ตัวเองหน่อยคือการทำโจทย์คณิตที่ยากๆผมไม่รู้ว่าคุณเคยดูในในอินเทอร์เน็ตมันจะมีคนหนึ่งชื่อจำชื่อช่องไม่ได้ Red Pen Black Pen หรืออะไรเนี่ยน่ะเป็นครูแคลคูลัสแต่เขาเก่งเลขทุกชนิดเลยนะเขาก็จะเอาโจทย์แปลกๆยากๆอะมาทำไปเรื่อยๆเลยทำแบบทำโชว์อะแล้วว่าแบบมันเทคนิคมันทำแบบนี้อย่างงี้ทำไปเรื่อยๆอะโอ้โฮผมตอนนี้มีช่อง3ช่องของยูทูบอะแบบดังเลยอะเจ๋งนะครับ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งขนาดนั้นก็ได้นะครับผมก็มั่นใจได้เลยว่าเขาอะไม่ได้เก่งเท่ากับคนที่เก่งที่สุดในโลกอย่างแบบถ้าเขาไปแข่งเลขกับ Terence Tao เนี่ยตายแน่นอน Terence Tao นี่มันเก่งที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องคนเก่งขนาดนั้นก็ได้แต่คุณค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นการเก็บโพรไฟล์แล้วบางทีเจอความท้าทายใหม่ๆนะครับก็ลองทำดูนะ คำทำเดินจากภาคหนึ่งของช้างอยากบอกน้องที่กู้เงินเรียนให้มีวินัยซื่อสัตย์ให้ผ่อนชำระคืนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อให้กองทุนมันยังเกื้อหนุนได้ทั่วกันรุ่นน้องของเขาจะได้ไม่ลำบากเด็กรุ่นนี้เนี่ยจะมองไม่เหมือนช้างนะเด็กที่เขากู้เงินมาได้แล้วเนี่ยเขาจะไม่มองถึงว่ารุ่นต่อไปจะต้องทำยังไงแต่ผมขอบอกรุ่นนี้ไว้นะว่าไอ้คำพูดอย่างเงี้ยมันสำคัญมากเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่ารุ่นน้องมีลูกขึ้นมาเองแล้วรุ่นน้อง ถ้าลูกต้องไปกู้เงินของเขาเรียนอะคุณจะรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยว่ามันสำคัญจริงๆว่ะแต่เด็กรุ่นเนี้ยมันคิดไม่ได้หรอกครับว่าเราจะต้องทำงานเพื่อเอาเงินไปชำระหนี้ของสิ่งที่เรายืมมานะครับอืม
พวกนี้บอกเลยว่าเด็กไม่ค่อยรู้นะเราอาจจะต้องพูดในทำนองที่ว่าสิ่งที่เขาให้ยืมเรามาเนี่ยเขาอยากจะให้เรามีความก้าวหน้านะครับเขาอยากจะให้เราเนี่ยไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับแล้วไอ้ตอนเนี้ยอยากจะให้มองดูตัวเอง reflect ตัวเองซิว่าทำได้หรือยังถ้าทำยังไม่ได้เราอยู่ตรงไหนของทางเดินให้เขาประเมินตัวเองให้เขาตอบตัวเองให้ได้ว่าเนี่ยน้องได้เงินทุนจากเงินกยศเงินอะไรมาก็ไม่รู้น่ะได้ทุนอย่างเงี้ยต้องการอะไรจากทุนอันนี้เหรอแล้วอยากจะเป็นอะไรในอนาคตน้องอยากเป็นอะไรแล้วตอนเนี้ยน้องคิดว่าเข้าใกล้เป้าหมายนั้นน่ะแค่ไหนแล้วนะ แล้วถ้ามันเข้าใกล้เป้าหมายแล้วเอ่อมันมีทางให้ไปถึงเป้าหมายไหมหรือเราจะตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมหรือถ้าเรายังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยอะไรที่น้องคิดว่าเป็นอุปสรรคในการไปถึงเป้าหมายของน้องแล้วจะแก้มันยังไงในมุมมองของน้องนะเราต้องให้เด็กมันคิดอย่างเงี้ยคิดเป็นขั้นเป็นตอนบ้างว่ามันจะเห็นเลยถ้ามันสำคัญยังไงนะใช่ไหมครับอยากเรียนหมอมากเลยแต่มีวิชาที่ไม่ถนัดคือเคมีสามารถเรียนหมอได้ไหมครับ ก็มันก็เรียนได้เราไม่ถนัดวิชาไหนเราก็พัฒนาได้ครับอย่างผมไม่ถนัดวิชาภาษาไทยผมยังพัฒนาได้เลยนะครับหนังสือที่ Mad Student Must Read แนะนำไหมตอนนี้รู้สึกเบิร์นเอาต์มากๆมันไม่น่ามีหนังสือที่ Must Read นะครับอืมถ้าผมจะแนะนำ Must Read เหรอผมแนะนำ USMLE อะที่จะสอบมาต่างประเทศที่อเมริกานะครับเพราะว่ามันก็เป็นหนังสือที่มันรวบรวมคอนเซปต์ทุกๆอย่างไว้ในที่เดียวกันผมคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ลึกอะไรแบบมากมายขนาดที่คุณจะใช้ความรู้นั้นในการดูแลคนไข้ได้จริงๆนะแต่มันใช้สอบเฉยๆนะครับถ้าใช้ดูแลคนไข้เนี่ยมันจะต้องหลายๆอย่างประกอบกันนะเดี๋ยวนี้เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดในการอ่านของพวกนี้เนี่ยนะคุณต้องมีคำถามแล้วเดี๋ยวนี้คำถามหาคำตอบโคตรง่ายเลยคุณพิมพ์เข้าไปใน ChatGPT ให้มันสอนเรื่องนั้นของคุณในแบบที่ง่ายขึ้นน่ะและให้มันมีคำศัพท์ทุกอย่างพร้อมทั้งไม่ได้ให้มันออกข้อสอบให้คุณด้วยคุณได้ซอฟต์ทำข้อสอบฟรีๆไม่ดีเหรอนะครับ แค่นั้นเลยง่ายจะตายเดี๋ยวนี้ผมถ้าผมอยู่ในยุคนี้ผมเก่งกว่านี้เยอะเลยนะเพราะว่าก็ถาม ChatGPT มันทุกวันเนี่ยเจอคนไข้แบบนี้มาเอาพิมพ์ประวัติเข้าไปใน ChatGPT ให้มันวิเคราะห์มาให้แล้วบอกว่ามีเรื่องอะไรที่ผมต้องรู้เพิ่มเติมต้องไปอ่านตรงไหนอีกถ้าอ่านตรงไหนอีกให้มันบอกมาเลยว่าตรงไหนสำคัญสรุปมาให้เลยนะครับหรือเจอแบบ PDF ไฟล์ซึ่งมันเป็นงานวิจัยแล้วผมอ่านไม่รู้เรื่องเงี้ยอาจารย์ให้ไปอ่านมาอ่านไม่ออกโยนเข้าไปใน ChatGPT ให้มันสรุปมาหน่อยสิ นะจะได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้มันหาความรู้แบบมหาศาลได้อย่างแป๊บเดียวคุณไม่ต้องไปอ่านหนังสือแบบเก่าอีกแล้วอะนะครับอ่านหนังสือแบบอ่านดะเนี่ยอย่าทำเสียเวลาสมัยรุ่นผมเนี่ยมันจะมีคนบ้านะคนบ้าอ่าน Harrison อ่านจบทั้งเล่มเลยแล้วรุ่นอาจารย์ผมมีมากกว่านั้นอีกคืออ่านจบหน้าหนึ่งจำได้ฉีกทิ้งอ่านจบหน้าหนึ่งจำได้ฉีกทิ้งทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไม่มีอะไรให้ฉีกแล้วก็ถือว่าจบแล้วถือว่าเก่งเปล่าผมว่าธรรมดามากคุณอ่านจบคุณถึกอะอ่านจบ แต่แล้วคุณจำได้ทั้งหมดเปล่าถ้าจำได้คุณเอาไปใช้ได้ไหมคุณประยุกต์เป็นหรือเปล่าที่คุณเก่งจนเป็นอาจารย์ทุกวันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าคุณเข้าใจพวกนั้นจริงๆหรือมันเป็นเพราะคุณทำงานมานานๆกันแน่เพราะว่าผมรู้เลยนะว่าอาจารย์บางคนไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ที่เขาพูดได้อะเพราะว่าเขาทำอย่างเงี้ยมาตลอดทั้งชีวิตเออแหมถ้าให้ผมทำงานแบบเขามาตลอดน่ะผมก็เก่งเท่าเขาเผลอๆจะเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยเวลาผมคุยกับอาจารย์หลายๆคนตอนสมัยเรียนผมจะรู้เลยว่าคนๆเนี้ยเก่งเพราะว่าเขาทำอย่างเงี้ยมาตลอดเวลามันจะไม่เก่งได้ยังไง แต่อาจารย์บางคนเนี่ยจะเก่งเพราะความคิดคือความคิดดูแบบว่ะคิดได้ยังไงวะไอ้แบบนี้เนี่ยอันนี้คนอย่างเงี้ยผมจะเคารพเพราะว่าเขาแบบมีแนวคิดที่มันออกนอกกรอบบางทีเราจะต้องเจอปัญหาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแต่เขามีวิธีคิดให้มันหาคำตอบที่มันเหมาะสมได้ส่วนบางคนเนี่ยก็ท่องแหลกลานเลยทำอย่างงี้มาตลอดเวลาก็ต้องทำแบบนี้ไอ้เงี้ยอยู่ด้วยแล้วไม่ค่อยเจริญเท่าไรนะมันตันนะครับ ดังนั้นของคุณเนี่ยของคุณพรหมกิริยาลองทำแบบนี้ดูนะครับลองไปใช้ ChatGPT อ่านดูนะครับหนังสือที่ต้องอ่าน must read เนี่ยมันไม่มีหรอกครับถ้า must นี่คือ must ใช้เอไอให้เป็นนะครับอายุ20ต้นๆอยากเก่งแบบผมเหรอถามว่าอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไรหรอกครับแต่สมัยสอบเนี่ยก็อ่านทั้งวันมีเหมือนกันนะครับสมัยที่ผมก่อนจะมาอเมริกาเนี่ยอ่าเนี่ยหนังสือที่ผมเขียนคุณลองไปดูก็ได้ว่าผมเคยอ่านอะไรไว้เนี่ยหนังสือตัวนี้ที่ผมแต่งผมบอกไว้เลยนะว่าผมอ่านหนังสือยังไงนะ
มีวิธีในการดูหนังสือแบบไหนบ้างนี่ลองหาได้นะ Health Talk กับดร Tanny อันนี้บอกไว้หมดแล้วนะสมัยที่ผมอ่านหนังสือตอนสอบมาอเมริกานี่คืออ่านแทบทั้งวันเลยจริงๆนะแต่มันไม่ได้แปลว่าต้องทำแบบนี้เสมอไปนะมันก็มีวิธีอื่นเหมือนกันนะที่ทำให้มันเก่งได้ขอบคุณ Cat Paul จากคุณ Sister นะครับจากท่านมีจากคุณ Wiz ด้วยเช่นกันนะฮะได้กุหลาบจากคุณชิรวัตรผมบินวันนี้ไม่บินวันพรุ่งนี้นะฮะอืมขอบคุณคุณอันนี้อ่านไม่ออก La Mary Cat นะได้ Heart Me มาได้ฟังผมอธิบายเรื่อง Stem Cell เข้าใจมากขึ้นบางคนพูดดูเกินจริงเดี๋ยวผมทำคลิปไว้แล้วแต่ว่าจะปล่อยวันที่ผมเนี่ยไม่ค่อยว่างก็คือเป็นเป็นคลิปอันหนึ่งซึ่งผมว่าคุณต้องตกใจแน่นอนนะฮะคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นใน Harvard Medical School โรงเรียนแพทย์ที่ถือว่าดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งจากคนคนหนึ่งซึ่งดังมากในเรื่องสเต็มเซลล์ ดรเปียโรแอนเบอร์ซาซึ่งถ้าใครดูไลฟ์ที่ผมคุยกับคุณปิงแล้วก็รุ่นน้องน้องโน้ตนะฮะผมบอกเขาว่ามันมีเรื่องนี้อยู่นะฮะแล้วผมจะมาเล่าเรื่องลึกๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเปียโรแอนเบอร์ซาซึ่งเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สเต็มเซลล์ชั้นเทพเลยเทพที่สุดเลยนะครับแล้วน่าจะคิดการรักษาที่เปลี่ยนโลกใบนี้ได้ทั้งใบ ยิ่งใหญ่ขนาดได้เข้ามาอยู่ใน Harvard Medical School แป๊บเดียวได้ตำแหน่ง Professor ระดับศาสตราจารย์มีแต่คนนับหน้าถือตาบริษัทต่างๆต่างมาขอลงทุนกับเขานะครับเงินทุนไหลมาเทมาธุรกิจมีการจดสิทธิบัตรสเต็มเซลล์แบบมหาศาลมากมายแต่ที่เขาทำมาทั้งหมดหลอกลวงแล้วใช้เวลากว่า17ปีกว่าจะไปจับเขาได้กว่าจะไปรู้ว่ามันผิดแล้วกฎหมายก็ยังดำเนินการไม่ได้ครับ ผมเชื่อว่ามันคงมีคนฟ้องร้องอยู่แต่มันฟ้องร้องไม่ได้หรอกนะเขาก็ยังอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่โดนจับไม่โดนอะไรแค่โดนไล่ออกเฉยๆเงินหอบไปตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่แหละถ้าเกิดคุณไปเชื่ออะไรที่มันเกินจริงมันก็เหมือนเชื่อดรแอนเวอร์ซาซึ่งเขาเป็นคนที่แบบมีวาทศิลป์ในการพูดมากอยู่กับเขารู้สึกสบายใจเรารู้สึกมีไฟอยากจะทำงานด้านนี้อยากจะทำมากๆเลยแต่ว่าก็หลอกลวงประชาชนทั้งโลกเขาได้ตำแหน่งใหญ่ขนาดว่าเป็นคนที่เป็นบรรณาธิการแล้วก็เป็นคนดูแลเรื่องของงบงานวิจัยที่จะแจกให้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะอยู่ใน NIH เลยเพื่อนของเขาก็เป็นระดับเป็นบรรณาธิการวารสารทางการแพทย์ที่ใหญ่มากๆของโลกนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเลยเอางี้เลยดีกว่าและเมื่อกี้ผมพูดถึงหนังสือ Harrison ที่เป็นหนังสือตำราหลักของแพทย์ที่เขาเรียนกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครพูดเรียนแพทย์เนี่ยพูดถึง Harrison ไม่มีใครไม่รู้จักหรอก คุณเคยเจอคนแต่งคนหนึ่งไหมแฮร์ริสันเนี่ยมันมีบรรณาธิการคนหนึ่งชื่อโจเซฟลอสคาลโซซึ่งใครจะเป็นบรรณาธิการของหนังสือแฮร์ริสันได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆมากที่แบบที่สุดในโลกนะฮะอย่างแอนโทนีฟาวชีก็เป็นคนเป็นบรรณาธิการของตัวนี้นะหนังสือเรื่องนี้แต่มันไม่มีบรรณาธิการคนเดียวมันมีบรรณาธิการหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือดรโจเซฟลอสคาลโซซึ่งเป็นหมอหัวใจที่ดังมากอยู่ที่ Brigham Women Hospital Harvard Medical School โดนหักเลขไปด้วยกับดรแอนเวอร์ซาครับเพราะว่าไปทำงานวิจัยร่วมกันแล้วสุดท้ายเนี่ยโดนเด้งอ่าโจเซฟลอสคาลโซเนี่ยแหละครับคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แหละโดนไปด้วยเลยนะฮะเขาเนี่ยเป็น Chair of Medicine ที่ Brigham and Women Hospital คือเป็นหัวหน้าของหน่วยงานอายุรกรรมของโรงพยาบาลที่เรียกได้ว่าเกือบจะดีที่สุดในโลกแล้วHarvard Medical School ไปทำงานกับแอนเวอร์ซาโดนไปด้วยเลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันสุดยอดมากนะฮะสุดยอดจริงนะต่อดีกว่าพูดเรื่องงานวันหยุดจันทร์ถึงอังคารผ่านมาลาพักร้อนมีเซลล์ทักไลน์มาว่าขออนุญาตรบกวนวันหยุดแล้วก็ทำเรื่องงานที่ไม่ด่วนตัวเขาทำเมื่อ3 เดือนที่แล้วแต่ตอบแบบสุภาพไปว่าไม่สะดวกตอบก็ดีแล้วครับที่คุณยังตอบไปแบบนั้นถ้าเป็นผมเปิดแล้วอ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วยซ้ำไปนะฮะขอบคุณ Hand Hearts นะครับจากคุณเบนเบเนฟิตนะฮะแล้วก็ไอศกรีมจากคุณสิริอาดานะครับผมปล่อยคลิปวันไหนอยากจะฟังต่อมาตอนนี้กำหนดไว้ว่าอาจจะปล่อยวันจันทร์หน้านะครับอาจจะไม่รู้เหมือนกันเปลี่ยนก็ได้นะ ทำไงให้พยายาม
อยู่กับปัจจุบันและเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลิกเล่น Social เสียครับนะแค่นี้มันก็จะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับการที่เราเล่น Social เนี่ยเราจะเห็นคนอื่นเขาทำโน่นทำนี่ได้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็เลิกไปดูนะอันนี้เลยสิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเลยนะ Social Detox อย่าไปเล่นเจอใครที่ไม่ชอบใช่ไหมถ้าเขาเป็นเพื่อนคุณไม่ต้องบล็อกเขานะแค่คุณกดให้มันไม่ต้องโชว์ขึ้นมาบ่อยๆเท่านั้นเองมันจะกดได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ใครเล่นเฟซบุ๊กเล่นไอจีก็จะรู้ว่าเราไม่อยากเห็นหน้าคนเนี้ยแต่เราไม่อยากตัดเพื่อนมันอะเราก็กดให้มันไม่ต้องขึ้นมาแค่นั้นเองนะมีความสนใจในการย้ายประเทศในช่วงนี้คิดรีวิวให้หน่อยได้ไหมว่าย้ายไป USA เป็นอย่างไรบ้างอาผมว่าคุณคอยดูท่าทีหลังจากวันเลือกตั้งวันที่5ดีกว่านะว่า Harris ได้หรือ Trump ได้ถ้าเกิด Trump ได้แล้วก็การย้ายประเทศของคุณเนี่ยผมว่าลำบากแหงๆ ลำบากแน่ๆนะฮะ immigrants พวกนี้ทรัมป์นี่มันไม่ชอบเลยไม่ชอบมากๆเลยด้วยนะครับดังนั้นอันเนี้ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งคุณจะต้องมีความระมัดระวังนะครับแต่การย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้มันทำได้นะครับชีวิตที่นี่เนี่ยมันดีกว่าอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถ survive หรืออยู่รอดได้เนี่ยเงินมันดีกว่าเยอะ แน่ๆตรงไปตรงมาเงินมันดีกว่าเยอะนะครับต่อให้คุณไปเป็นพนักงานเซเว่นพนักงานแมคโดนัลด์อะไรเงี้ยคุณก็สามารถอยู่รอดได้คุณไปทำงานร้านอาหารไทยถ้าคุณทำงานร้านอาหารไทยที่ประเทศไทยชาติหน้าคุณก็ไม่ไปไหนแต่อยู่ที่เนี่ยถ้าเกิดคุณทำงานร้านอาหารไทยคุณซื้อ BM ขับได้เลยตั้งแต่ปีแรก เออมันก็เลยมีนักเรียนไทยหลายคนที่แบบมาอเมริกาแล้วมาเรียนภาษาแล้วก็ไปทำงานพาร์ตไทม์อยู่ที่ร้านอาหารไทยแล้วปรากฏว่าติดลมไม่เรียนต่อแล้วเว้ยเฮ้ยก็แป๊บเดียวซื้อซื้อรถ BM ขับได้นาฬิกาดีๆใส่ Cartier นะครับไม่เรียนแล้วโว้ยทำงี้ก็รวยดีนี่หว่าก็เลยจบอยู่แค่นั้นนะซึ่งผมมองว่ามันเสียดายว่ะเสียดายความรู้ความสามารถซึ่งมันจะพัฒนาได้ไกลกว่านั้นนะ แต่ก็เป็นการบอกให้คุณเห็นถึงว่าที่เนี่ยอาชีพอะไรมันก็สามารถที่จะพัฒนาให้คุณอยู่รอดได้นะครับแต่ว่าที่อเมริกาตอนนี้ปัญหาหลักๆของมันก็คือเรื่อง housing market คือบ้านอเมริกาแพงโคตรยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณจะยอมไปอยู่บ้านแบบโกโลโกโสไกลๆนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้บ้านที่โอเคหน่อยอยู่ในตัวเมืองชาติหน้าคุณก็หาไม่ได้ถ้าคุณไม่รวยมาก่อน บอกเลยกล้าพูดเลยยังไงคุณก็หาไม่ได้นะต่อให้คุณเจอ Real Estate Agent ที่เป็นคนไทยช่วยนะมันก็หาไม่ได้อย่างดีคือต้องเป็นบ้านไกลๆที่แบบราคาถูกถ้าคุณอยากจะอยู่ในเมืองอย่างผมอยู่ในแอตแลนตาอย่างเงี้ยถ้าอยากได้บ้านอยู่ตรงนี้นะผมก็ซื้อไม่ได้แพงนะแพงเกินเป็นการเอาตังค์ไปใช้ด้วยใช่เหตุนะครับงั้นเรื่องของค่าที่อยู่อาศัยเนี่ยคุณต้องคิดไว้หน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของการงานการเงินเนี่ยอันแน่นอนว่าดีกว่าอยู่แล้ว แต่คุณก็ต้องมาปรับตัวซึ่งผมมองว่าทุกคนปรับตัวได้เดี๋ยวอยู่ไปมันก็ชินเองปรับตัวในแง่ของวัฒนธรรมนะครับการใช้ชีวิตวัฒนธรรมการทิปคนอื่นเนี่ยคุณต้องรู้นะครับมันก็ปรับตัวได้คุณสามารถอยู่ได้นะครับอเมริกาใหม่โดยบังคับให้ละครเรื่อง Free Company และไม่อยากเชื่อว่าจะช่วยภาษาอังกฤษได้เยอะเลยอ่านแล้วงงไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันครับขอบคุณคุณมิ้วมณีรัตน์นะส่งฮาร์ตมีมาให้นะครับอืม ชอบเล่นวิดีโอเกมแนวไหนทั้งอดีตและปัจจุบันไม่ชอบเล่นเลยครับชอบดูคนอื่นเขาเล่นนะชอบดูคนอื่นเล่นแบบ RPG อะมันสนุกดีนะเล่นเองแล้วมันแพ้บ่อยก็เลยไม่ชอบนะครับทำไงให้ทานอาหารอร่อยได้เยอะตอบไม่ได้เหมือนกันครับวันนี้เราไม่ได้ตอบเรื่องอาหารเราตอบเรื่องทางด้านจิตใจนะครับดังนั้นไปถามผมวันอื่นแล้วกัน การสื่อสารกับลูกชายวัยมต้นทำยังไงให้เลี่ยงไม่ขัดแย้งกันขอบคุณมากๆวิธีก็คือเด็กวัยเนี้ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะนะครับแล้วเขาจะชอบคิดและตัดสินใจเองคุณต้องอย่าเอาความคิดของคุณไปตัดสินใจให้เขาเวลาคุณคุยกับเขาให้คุณรับฟังเขาไม่ใช่ให้คำแนะนำ ถ้าคุณกลัวว่าลูกจะตัดสินใจผิดไม่เป็นไรต่อให้มันผิดมันก็ต้องผิดครับเพราะว่าช่วงวัยเนี้ยมันเป็นช่วงวัยที่เขาจะทดลองถ้าเขาทำแล้วมันผิดพลาดให้มันผิดไปให้เขาเจอผลของความผิดพลาดให้เขายอมรับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วตอนนั้นแหละคุณค่อยไปคุยกับเขาว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาไหมนะครับแต่อย่าไปบอกเฉลยเขาก่อนถ้าเขาอยากจะรู้เขาจะถามเองถ้าเขาไม่อยากรู้คุณไม่ได้อยากบอกปิดปากคุณไว้เสียอันนี้เป็นคำแนะนำที่ผมบอกเลยนะ ในฐานะที่ผมเคยผ่านวัยนั้นมาก่อนผมไม่ได้อยากฟังคำแนะนำจากผู้ใหญ่
จากผู้ใหญ่จากพ่อแม่จากครูบาอาจารย์หรือจากใครก็แล้วแต่ที่อ้างว่าหวังดีเพราะผมจะไม่ชอบเลยไอ้คนที่พวกหวังดีพวกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องของเราอะมาวุ่นวายอะไรนักหนานะไม่ต้องพูดก็ได้มันน่ารำคาญนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะพูดกับเด็กวัยนี้นะครับฟังเขาให้มากๆนะครับฟังมากๆเลยนะและให้เขาทดลองด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้เขาสำเร็จได้ตรงไหนบ้างนะครับบางทีเราอาจจะเห็นว่าปัญหานี้มันดูใหญ่เกินเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอ่อ ปัญหาเนี้ยมีวิธีแก้ยังไงอยากจะฟังมุมมองในมุมมองของลูกดูบ้างลูกแก้ยังไงอยากจะรู้เหมือนกันว่าเด็กสมัยนี้เขาแก้ปัญหาพวกนี้ด้วยวิธีอะไรกันแน่นะครับลองฟังแล้วบอกแล้วถ้าแก้ด้วยวิธีเนี้ยคิดว่าจะสำเร็จได้ประมาณเท่าไรใช้เวลานานไหมลองถามเขาเล่นๆก็ได้เราแบบน่าสนใจน่าสนใจดีแม่ก็ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนว่ามันทำได้ด้วยนะเอาเอางี้ถ้าทำได้ไม่ได้ยังไงช่วยมาบอกหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันถ้าทำได้เดี๋ยวแม่จะเอาไปทำบ้างนี่นะครับ ก็ลองทำเป็นแบบนี้แต่พอมันผ่านไป3-4เดือนแล้วก็ไปลองถามดูแล้วเป็นยังไงบ้างที่ทำอะมันสำเร็จไหมนะทำแล้วเจอปัญหาตรงไหนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเจอปัญหาอ๋อสมัยแม่สาวๆก็เจอปัญหาเดียวกันเลยมาเดี๋ยวลองบอกแม่ว่าเนี่ยแก้ยังไงแต่ว่าลูกเนี่ยคงจะต้องไปปรับเองนะว่ามันต้องแก้ยังไงคืออย่าไปเถียงกับเขาอะเขาพูดอะไรมาฟังไว้ก่อนนะพ่อแม่เนี่ยชอบเถียงลูกไม่ใช่ลูกชอบเถียงพ่อแม่นะพ่อแม่ชอบเถียงลูกเพราะว่าตัวเองเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่พูดอะไรเด็กมันต้องฟัง แล้วพูดแบบเนี้ยเด็กมันไม่ฟังนะครับโตไปเป็นผู้ใหญ่มีแต่ความเครียดแน่นอนมันก็มีความเครียดเป็นของวัยแต่ละอย่างนะครับเด็กก็มีความเครียดของเขานะอืมคุณ PP ต้องไปถามผมในวันอื่นนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับเอ่อความเครียดแล้วกินไม่หยุดอันเนี้ยคุณต้องไปปรึกษาหมอจิตแพทย์นะครับเพราะว่าเรียกว่า binge eating คุณไม่สามารถรักษาด้วยตัวเองได้เพราะถ้าคุณทำได้คุณแก้ได้ไปนานแล้วนะครับ มีคนเคยมาถามผมเหมือนกันผมก็บอกเลยว่าต้องเจอจิตแพทย์เท่านั้นเพราะว่ามันไม่ใช่โรครักษาง่ายเลยนะคุณต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทน binge eating อะนะครับเครียดมากคุณต้องไปเผาทางอื่นเช่นไปออกกำลังกายหรือไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่การกินนะครับหรือทุกครั้งที่ binge eating กินน้ำเข้าไปก่อนเลย3แก้วแล้วคุณค่อย binge มันจะได้กินเข้าไปได้น้อยๆหน่อยนะจะได้ไม่อ้วนนะคิดยังไงกับการศึกษาไทยตอนนี้เป็นนิสิตครูอยากจะได้ความเห็นผมเหรอเอ่อ คิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะว่าตั้งแต่สมัยรุ่นผมแล้วเวลาเราสอบ Entrance ออกมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคนไหนที่อยู่โรงเรียนดีๆนะครับคะแนนมันสูงนะครับส่วนคนไหนที่อยู่โรงเรียนต่างจังหวัดคะแนนแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับอย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยพวกผมสอบกันก็แบบเฮ้ย80 90 100อะไรอย่างเงี้ยเต็มง่ายๆไม่เห็นจะมีใครสนใจว่ามันไม่เห็นมันยากเลยนะมันก็ยากแหละแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะแต่คุณไปลองดูคะแนนเฉลี่ยประเทศของผมดิ25ยังไม่เกิน50ด้วยซ้ำไปมันเรียนอะไรมาเนี่ยฮะ ถึงได้คะแนนห่วยแตกขนาดนั้นแปลว่าการศึกษาของประเทศไทยมันต้องบันดอยโทษจริงๆไม่งั้นมันไม่มีทางที่เราได้คะแนนเฉลี่ยประเทศ25หรอกนะครับบางคนบอกอุ๊ยออกข้อสอบยากเกินไปเฮ้ยเดี๋ยวคุณอยากจะให้เด็กเรียนมีคุณภาพเนี่ยคุณต้องออกข้อสอบแบบเนี้ยถูกแล้วแต่ว่าคุณต้องไปเพิ่มคุณภาพของการศึกษาต่างหากล่ะที่มันดีขึ้นมานะครับแล้วครูเนี่ยผมมองว่านะก็โดนเอาไปใช้งานที่ไม่ใช่งานสอนมันก็เลยทำให้ครูสอนได้ไม่เต็มที่เด็กที่เป็นครูจบใหม่มี passion มากๆในการสอนมันก็โดนเอาไปทำอะไร ทำอะไรครับ เป็นครูคงจะตอบได้นะใช่ไหมคุ้นๆไหมอาหนูเป็นครูจบใหม่มานะไปอยู่เวรครูด้วยต้องทำเรื่องประกวดต้องมีเด็กไปประกวดต้องมีจัดงานตรงนี้ด้วยนะครับต้องทำบอร์ดต้องมีการประเมินโรงเรียนต้องไปครูต้องไปทำด้วยนะต้องไปตอบคำถามเขาด้วยนะไม่เกี่ยวอะไรกับงานครูเลยอะ เนี่ยไอ้เนี่ยคือคุณแก้ไม่ได้นะแต่ผมมองว่าคุณต้องรวมตัวกันแล้วก็ไปทำให้เรื่องมันดังออกมาเป็นสู่สังคมให้ได้ว่าครูก็ควรทำหน้าที่ครูไม่ใช่ไปทำงานเอกสารอะไรก็ไม่รู้เสียเวลามันไม่ได้สอนเด็กแล้วเด็กชาตินี้มันก็ไม่เจริญเพราะว่าครูเนี่ยต้องไปทำตำแหน่งให้กับตัวเองทำตำแหน่งให้กับโรงเรียนถ้าไม่ทำครูก็เสียตำแหน่งและการที่ครูเสียตำแหน่งแบบเนี้ยมันจะแบบคุณมีวิธีเดียวคือคุณต้องรวมตัวกันมหาศาลแล้วเอาเรื่องดันเข้าไปสู่ social ให้มันดังขึ้นมาให้ได้เพราะเมื่อไหร่ดังปุ๊บเนี่ยมันแก้ทันที ถ้าไม่ดังครูคนนั้นก็จะโดนครูผู้ใหญ่กดดันมาว่าคุณต้องออกนะคุณทำได้ไม่ได้ตามเป้าเราไม่ให้เงินเดือนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนะ
ชัดเจนมากๆเลยแล้วสมัยครูที่ผมเรียนด้วยก็เป็นแบบเนี้ยโดนให้ไปทำโน่นทำนี่แบบไม่ได้สอนแล้วอะไรวะตกลงครูมันต้องสอนสิไม่ใช่มานั่งเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การสอนนะครับที่สำคัญครูต้องพัฒนาตัวเองให้ดีไม่ใช่มาถึงก็กางหนังสือแล้วแบบนี่1 2 3 4นักเรียนอ่านตามนี้ก็เพราะอย่างงี้นี่แหละที่ทำให้เด็กเนี่ยมันสอบได้25เต็ม100กันทั้งประเทศนะครับคุณต้องพัฒนาวิธีในการสอนของตัวเอง พัฒนายังไงไปดูคนที่เขาสอนเก่งๆสิไปลองดูเวลาที่เขาสอนพิเศษกันเขาสอนกันยังไงคุณต้องสอนแบบนั้นสอนให้มันมีอารมณ์ร่วมให้มันสนุกสอนน่าเบื่อเด็กไม่จำไม่เรียนไม่สนใจเกเรอีกต่างหากใช่ไหมงั้นผมมองว่าครูเนี่ยก็ต้องมีจิตวิทยาในการสอนต้องไปลองดูที่ว่าคนที่เขาทำแล้วสำเร็จสอนแล้วดีเนี่ยเด็กชอบเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับความรู้ความสามารถต้องพัฒนาตลอดเวลาครูต้องยอมรับว่าตัวเองบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างผมเคยเอาโจทย์เลขยากๆไปให้ครูทำครูก็ทำไม่ได้ก็มีนะ ไม่ได้แปลว่าครูทำได้ตลอดครูต้องบอกว่าครูก็ทำไม่ได้เหมือนกันถ้ายอมรับมาแบบเนี้ยเด็กมันโอเคแต่ถ้าครูไม่ยอมรับแล้วยังแถว่ายึกยักยึกยักเงี้ยเดี๋ยวครูก็ทำได้ใช้เวลาแป๊บหนึ่งเด็กมันจะยิ่งสงสัยยิ่งเกลียดนะครับนะงั้นก็ต้องดูในแง่มุมนี้นะผมมองว่าการศึกษาของประเทศไทยก็คงยังเยอะอยู่แล้วก็ไปให้การบ้านเยอะๆนะครับหรือว่าต้องเรียนหนักๆนะฮะ ผมมองว่าไม่เห็นมีประโยชน์เลยอเมริกาเนี่ยเรียนเข้าโน่นบางที8-9โมงเข้าแล้วบ่าย2ก็เลิกเงี้ยไม่เห็นมันเรียนหนักขนาดนั้นเลยจบมาบางคนก็บอกว่าเนี่ยเด็กอเมริกามันถึงไม่เก่งแต่เป็นไงตอนมันจบแล้วไปทำงานแล้วมันเก่งไหมล่ะเก่งกว่าพวกคุณเยอะแยะเลยทำไมอะเพราะว่าการเรียนการสอนมันไม่ได้ให้ท่องจำมันให้คิดและให้เรียนในสิ่งที่ชอบไม่ได้ไปบังคับให้ชอบในทุกๆอย่างที่คุณเรียนมาเออ แต่แน่นอนมันต้องมีของที่เด็กมันไม่ชอบบ้างเด็กมันก็ต้องเจอบ้างของที่ไม่ชอบนะเด็กก็มีหน้าที่ในการเรียนรู้ที่จะลุยกับสิ่งพวกนั้นไปนะครับไม่เจอวิกฤตเพราะวันๆติดเกมนั่นนะครับกังวลมากลูกต้องไปเรียนไกลจากเราก็ไม่เป็นไรครับเรากังวลได้ครับเรากังวลอะไรเราก็บอกลูกไปกังวลอะไรเราก็เขียนมานะครับแล้วอะไรที่เราแก้ได้เราก็แก้ไปก่อนแต่ถ้าอะไรเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมันบางทีการมีปัญหาเนี่ยมันไม่ต้องไปแก้มันเสมอนะ ขอแค่เรายอมรับว่ามันเป็นปัญหามันก็เป็นปกติของมันอย่างนั้นนั่นแหละนะยอมรับไปเสียนะครับจะดีที่สุดในบางอย่างนะเพราะคุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างบนโลกนี้ได้นะขอบคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็คุณชนด้วยนะเอาลูกโป่งไปถือก่อนอืมการเรียนมามันตัดโอกาสเราหลายอย่างพอถึงช่วงอายุที่ผ่านเสียดายโอกาสโกรธตัวเองเสียใจอ่คุณควรจะโทษตัวเองอันนี้ ทำไมทำไมต้องโทษตัวเองด้วยคุณบ่าวปอเพราะว่าการเรียนเนี่ยถ้าเกิดคุณโทษการเรียนนะมันแปลว่าคุณเนี่ยใช้การเรียนแบบ passive คือรอคนอื่นมาป้อนฉันไม่เก่งเพราะว่าการศึกษาภายนอกเปล่าการศึกษามันต้องเป็นจากตัวคุณเองคุณต้องเป็นคนขวนขวายความรู้ที่ต้องการเอาเองดังนั้นมันหมายความว่าคุณต้องโทษตัวเองที่คุณเรียนรู้ไม่เพียงพออย่าไปโทษคนอื่น แล้วตอนนี้ก็ยังไม่สายในการที่จะพัฒนาความรู้ของตัวเองได้ เราต้องเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตนะ lifelong learner เนี่ยของจริงอะคุณต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับทุกๆอย่างทุกๆปัญหาคุณจะคิดว่าคุณไม่เคยเรียนมาก่อนครูไม่เคยสอนไม่ได้ให้คุณลองดูย้อนไปเนี่ยรู้จัก Michelangelo เปล่าเออ Michelangelo ที่แบบวาดรูปเก่งๆเงี้ยเขาไม่ได้แค่วาดรูปเก่งนะเขาศึกษากายวิภาคศาสตร์เอาจากศพคนเนี่ยมาผ่านะครับทำออกแบบต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับของพวกนั้นไม่มีใครสอนเขานะเขาสอนตัวของเขาเองแล้วเขาก็เรียนรู้วิธีใหม่ๆตลอดชีวิตของเขาดาวินชีอย่างเงี้ยก็เรียนรู้มาคล้ายๆกับ Michelangelo นะดาวินชีเนี่ยก็ทำอะไรบ้างเอ่อ ทำพวกแบบออกแบบออกแบบรถถังออกแบบเรือดำน้ำออกแบบของที่มันยังไม่มีในช่วงชีวิตเขาอะคือเขาทำของเขาเองเรียนรู้ด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันสำคัญมากๆการที่คุณจะรอให้คนอื่นมาสอนแล้วคุณบอกว่าเขาไม่ได้สอนผมจึงมองว่าเฮ้ยคุณอาจจะทัศนคติเนี่ยต้องเปลี่ยนเสียหน่อยนะครับเด็กนักเรียนหลายคนจะบอกว่าเนี่ยครูออกข้อสอบอะไรวะไม่เคยสอนเลยแต่เอาจริงๆนะเวลาคุณไปเจอชีวิตจริงเนี่ย
มันไม่ตรงกับตำราที่คุณเรียนมาหรอกบางทีมันจะมีคำถามปัญหาบางอย่างซึ่งคุณก็ไม่เคยเรียนมาก่อนคุณมีหน้าที่ต้องหาทางแก้มันให้ได้นะครับโจทย์ชีวิตมันไม่ได้ยุติธรรมกับคุณนะคุณดีแล้วแหละที่คุณเจอความไม่ยุติธรรมตั้งแต่ตอนที่คุณเรียนเพราะเวลาคุณจบออกไปคุณจะเจอความไม่ยุติธรรมแบบเนี้ยเต็มไปหมดคุณมีหน้าที่อยู่กับมันให้ได้คุณต้องเรียนรู้วิธีที่จะแก้ปัญหามันดาวินชีเนี่ยเขาเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยเขาไม่สนใจเลยด้วยว่าเขาจะเป็นนักปรัชญาเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เขาจะเป็นนักศิลปศาสตร์หรือเป็นจิตรกรหรือเป็นอะไรสักอย่างก็เรียนแม่งหมดเลยเรียนมาให้หมดเลยอะนะอืมซึ่งผมมองว่ามันดีนะครับคุณต้องทำให้ได้แบบนั้นแหละนะดังนั้นอย่าไปเสียใจนะครับคุณบ่าวปอลุยมันเลยอายุ28แล้วยังไม่ทำงานยังสอบเข้าทำงานอยู่เลยถือว่าช้าไปไหมครับไม่ช้าหรอกครับนะแต่คุณให้พัฒนาความรู้ความสามารถตลอดเวลานะอายุ30ต้นๆแนะนำการฉีด Botox Filler ยังไงบ้างครับต้องไปสอบถามหมอผิวหนังแล้วกันนะครับ อายุ19ทำงาน8ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์นะครับอาทิตย์1เรียนวันเต็มเล่นกีฬาด้วยเพื่อเก็บพอร์ตโฟลิโอควรแบ่งเวลายังไงมาอ่านหนังสือทันเพื่อนเรียนปกตินะครับเอ่อถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับคุณทำงานเสร็จแล้วเนี่ยดีแล้วแหละที่เล่นกีฬานะครับมันจะได้แข็งแรงนะแต่ละวันที่ทำงานออกมาหลังจากเลิกงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยครับผมแนะนำว่าคุณไปปลดปล่อยความเครียดด้วยวิธีการออกกำลังกายนะครับพักผ่อนเนี่ยอยากจะทำให้ใจมันนิ่งๆสักนิดหนึ่ง ถ้าคุณทำสมาธิเป็นก็ดีแต่สมาธิไม่ได้แปลว่าคุณต้องมานั่งอยู่ในห้องหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนะครับหรือแบบจะทำอะไรก็ได้นะครับแต่ผมอยากจะให้คุณไปอยู่กับธรรมชาติสักที่หนึ่งลองไปเดินสวนดูสวนอะไรก็ได้ที่มันมีธรรมชาติมีต้นไม้นะครับเดินบึงหรือตรงไหนก็ได้สูดอากาศเข้าออกให้มันปล่อยอารมณ์ให้มันนิ่งๆโล่งๆบ้างแล้วหลังจากนั้นน่ะคุณอาบน้ำไปอ่านหนังสือเสียเออนี่แหละที่คุณจะทำให้คุณอ่านทันนะ ทำยังไงกับคนที่มีความคาดหวังในตัวเราแล้วมากดดันเราดีเราไม่ต้องทำยังไงครับเราก็ต้องรู้สึกถึงความไม่กดดันบางอย่างคุณแบกรับมันไว้คุณกดดันเสียเองก็ปล่อยมันโยนทิ้งไปเลยปล่อยผ่านนะครับคุณไม่ถือมันไว้คุณก็ไม่หนักมือนะตอนแรกคุณอาจจะทนมันได้แต่ตอนต่อไปก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนคุณถือแก้วน้ำใบหนึ่งเงี้ยคุณเอาแก้วมาอะแก้วเนี่ยใส่น้ำเข้าไปแล้วคุณถือแรกๆก็ไม่รู้สึกหนักคุณถือไปนานๆเป็นไง เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่น้ำก็ในแก้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปความกดดันก็เหมือนกันเหมือนคุณถือแก้วน้ำอยู่ในมือสักพักหนึ่งเงี้ยแรกๆคุณก็ทนมันได้แต่ถ้าคุณยังดื้อดึงถือมันต่อไปโดยไม่ยอมวางมันลงมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆมันมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็จะมีผลกล้ามเนื้อคุณอาจจะปวดก็ได้จิตใจคุณอาจจะผิดปกติก็ได้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักว่าฉันไม่รับแล้วนะความกดดันนี้ปล่อยมันทิ้งไปคุณอย่ากดดันตามสบายเลยแต่ฉันไม่สนใจนะครับ อายุ20จบม6จากไทยมาตอนนี้ทำงานร้านอาหารเก็บเงินเรียนต่อ Community College ดีไหมครับถ้าเป็นผมนะดีคุณไม่ควรจะจบแค่ม6ครับนะคนเราเนี่ยมันจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันทำ Social Media ต่างๆแล้วมีอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ยมันมี Work Life Balance ที่ดีแล้วจะประสบผลสำเร็จเงินก็เยอะเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นเต็มไปหมดแต่คุณไม่ได้ดูเลยว่าคนที่ทำแบบนั้นน่ะ fail เต็มไปหมดเลยเยอะกว่าที่ด้วยซ้ำไปคนที่สำเร็จจริงๆอะน่าจะแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ทำสำเร็จแบบนั้นดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีความรู้การเรียนที่สูงขึ้นโอกาสในการสำเร็จเนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับเรียนเป็นสายแต่ส่วนตัวไม่เก่งเลยชอบสายภาษามากกว่านะเรียนมาอยู่ปีที่3รู้สึกตามเพื่อนไม่ทันรู้สึกตัวเองพัฒนาน้อยกว่าที่คิด ไม่เป็นไรครับเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกันได้ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณเรียนมาสายนี้คุณลองถามตัวเองเลยคุณอยากจะออกเปล่าอยากจะออกอยากจะซิ่วแล้วไปเรียนภาษาจริงๆจังๆไหมถ้าคุณออกมันเป็นเวลาของคุณแล้วคุณทำได้นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบแต่ยังอยากเรียนเภสัชต่อคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเข้าเภสัชมาทำไมตั้งแต่แรกลองย้อนความรู้สึกไปถึงวันที่แบบเราตัดสินใจแล้วจะสอบเข้าคณะเภสัชคุณทำไม แล้วเอาความรู้สึกตัวนั้นน่ะมาทำให้มันชัดเจนมากขึ้นคุณเข้ามาเพราะว่าคุณอยากจะเป็นอันนั้นอันนี้นะครับหรือบางทีคุณก็เอา2สายมารวมกันเภสัชที่เก่งภาษามันไม่ดียังไงเออเพราะว่าคนที่เรียนภาษาจะเรียนเภสัชมันก็ไม่ได้นะคนที่เรียนเภสัชพูดภาษาอังกฤษได้มันมีเยอะไหมอะก็ไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบภาษามากคุณเป็นเภสัชกรที่พูดภาษาอังกฤษได้ต่อไปไม่ใช่งานของคุณเนี่ยอยู่ในร้านยาอย่างเดียวนะ
คุณอาจจะไปทำงานกับบริษัทยาใหญ่ๆก็ได้คุณอาจจะไปทำงาน clinical trial ก็ได้เพราะคุณมีความรู้เรื่องยาแล้วคุณก็พูดภาษาอังกฤษติดต่อกับฝรั่งได้ไม่ดีเหรอดีแล้วแหละครับที่คุณรู้ตัวเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปทำงานบางอย่างเช่นคุณทำงาน clinical trial นะครับคือเป็นงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาคุณไม่ต้องรู้เรื่องยามากขนาดนั้นก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ทุกอย่างที่คุณเรียนของเภสัชก็ได้แต่คุณจะต้องมีความสามารถในการจัดการบริหารและสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศที่คุณจะต้องการอาเป็นไงมันก็ได้ทางออกอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ อายุน้อยแซงเราไปเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ไหมครับก็มันต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับอืมต้องยอมรับอยู่แล้วถ้าคุณไม่ยอมรับความทุกข์มันอยู่ที่คุณเองอะนะครับขาดความมั่นใจเราแบ่งเวลาเพื่อเป้าหมายอาชีพไม่ถูกเลยเรียนจบแล้วต้องเตรียมตัวสอบภาษาอะไรอย่างอื่นเช่นทุ่มการอ่านหนังสือนะไม่เป็นไรครับคำตอบของผมก็เหมือนคนที่ผ่านๆมาเมื่อตะกี้นี้นะครับถ้าแบ่งเวลาเพื่อเป้าหมายทางอาชีพไม่ถูกเลยวิธีที่ถูกก็คือแบ่งวันละนิดวันละหน่อยนะครับคุณจะบอกว่าวันนี้15นาทีเราจะมานั่งคิดเรื่องของการงานอาชีพของเราในอนาคต15นาทีนี้คือยังไงก็ได้แต่ต้องมี15นาทีนี้เหมือนกับคุณแบ่งเวลาว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องกินข้าวนะถ้าต้องกินข้าวมันก็ต้องมีแบ่งเวลามากินข้าวไหมอาจจะสัก10นาที15นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรแล้วแต่อันนี้ก็แบ่งเวลามาคิดเรื่องงานหรืออนาคตของคุณสักวันละนิดหน่อยๆนะครับการที่คุณทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถที่จะมองเห็นเป้าหมายมองเห็นทางที่ชัดเจนมากขึ้นคือคุณคอยตรวจเหมือนกับคุณคอยดูแผนที่อยู่เรื่อยๆอะมันถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ยนะมันหลุดนอกทางมาหรือยังนะครับเราตรงนี้มันควรจะมีอุปสรรคเราแก้มันหรือยังนะครับการทำแบบนี้บ่อยๆก็จะช่วยคุณได้นะ ลูกช้างบอกเคยฟัง Fantasy Pro Tour ที่ผมเล่นทำให้เราถูก freeze เหมือนเล่นเกมแปะแข็งอยู่หน้าจอเอ่อ Fantasy Impromptu นะครับไม่ใช่ตู้เย็นฟังแล้วจะ freeze ได้ยังไงนะครับปกติไลฟ์กี่โมงวันไหนถ้าผมว่างก็จะไลฟ์ทุกวันเวลาประมาณเนี้ยนะครับแต่เดี๋ยวผมกลับไทยแล้วก็คงจะเปลี่ยนเวลาเหมือนกันนะ Black Pen Red Pen มีชีตแจกฟรีด้วยดีนะครับงงมากกับตรรกะคนเป็นหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมถึงไม่เคยให้ใครยืมตังค์มีแค่ให้แล้วก็ให้ไปเลยนะให้เลยหรือไม่ก็ไม่ให้ผมมีแค่นี้แหละไม่มีการบอกว่าให้ยืมเพราะว่าผมรู้ว่ายืมไปเดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่ไม่คืนแล้วถ้าเกิดว่าเราไปทวงมันเราก็กลายเป็นแบบทะเลาะกับมันอีกนะครับดังนั้นใครที่มายืมผมก็มันมีอยู่แค่2อย่างผมให้เลยหรือไม่ผมก็ไม่ให้เลยอืมอายุ30ทำธุรกิจส่วนตัวเอาสิ่งที่ชอบมาทำธุรกิจเลยไม่รู้สึกเบื่อแต่ไม่มี work life balance เมื่อไหร่ที่ไม่ทำงานจะรู้สึกผิดเสียเวลาไม่เที่ยวก็ลึกๆอยากเที่ยวความคิดขัดแย้งไปหมดทำยังไงดี ต้องยอมขัดแย้งครับ คุณก็ต้องเซตเวลาทำให้มันเหมือนเป็นงานเลยอะเช่นว่าเราทำแบบนี้เนี่ยวันหนึ่งคุณจะต้องมีเวลาพักผ่อนที่เป็นเวลาของตัวเอง1ชั่วโมงยัดเข้าไปในตารางงานของคุณเลยเหมือนสร้างตารางงานเอาเวลาพักผ่อนว่าสิ่งที่พักผ่อนเนี่ยคือตารางงานของคุณคุณต้องพักผ่อนเหมือนเป็น job description น่ะคุณต้องพักผ่อน1ชั่วโมงในแต่ละวันต้องมีให้ได้แล้วเวลานี้ห้ามเอาเรื่องงานมาพูดเกี่ยวข้องกับอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจแล้ว ถ้าคุณคิดไอเดียเรื่องงานออกมาได้เขียนมันไว้ไม่ต้องทำเขียนไว้เฉยๆรอให้มันผ่านชั่วโมงนี้ไปก่อนแล้วค่อยทำคุณต้องเซต boundary แบบนี้ขึ้นมานะครับต้องยอมแลกบางอย่างหรือถ้าลึกๆก็อยากเที่ยวคุณต้องตั้งไว้เลยวางไว้ล่วงหน้าอีก3เดือนนะฉันจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา3อาทิตย์เลยไอ้ช่วง3อาทิตย์นั้นน่ะฉันต้องทำงานตรงนี้เพื่อไปโปะไอ้ตรงนั้นให้เรียบร้อยเสียก่อนวางแผนมันจะทำได้นะครับ อืมเก่งเพราะทำมานานๆกับเพราะว่าประยุกต์มันต่างกันชัดเจนนะครับเส้นเลือดในฝอยในตาแตกตกใจเลยไม่ต้องทำอะไรครับถ้ามันแตกเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะตอนนี้เอายาหยอดตาธรรมดาเนี่ยที่เป็นน้ำตาเทียมหยอดไว้เฉยๆก็พอดูคลิปเรื่อง Stem Cell แล้วดีมากเลยได้ความรู้เยอะมากนะเพ
ก็เคยมีคนมาชวนเก็บ stem cell ให้ลูกเมื่อไหร่ที่คุณท่าทางรวยหน่อยเนี่ยเขาจะชวนคุณทันทีนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณไปตามคลินิกความงามเขาก็จะพยายามขาย stem cell คุณทันทีคุณจะสังเกตสักอย่างหนึ่งนะถ้าหน้าตาดูรวยเนี่ยเขาจะชวนทันทีนะครับอายุ26ตอนทำงาน Engineer สายเครื่องปรับอากาศอยากตาม passion ตัวเองไปทำงานสายยานยนต์เห็นว่าตอนนี้เป็นยุคที่กำลังใช้รถไฟฟ้าในอนาคตก็ถ้าอยากตาม passion เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณทำได้นะสลับสายก็ได้นะครับคล้ายเคส CEO ผู้หญิงที่ Silicon Valley ผมเคยทำเคสนั้นไปแล้วนะครับเคยเอามาพูดด้วยนะครับเป็นเคสTheranos นะครับเลือดหยดเดียววินิจฉัยได้ทุกโรคผมเคยเอามาทำคลิปแล้วด้วยนะฮะลองกลับไปย้อนฟังนะฮะ Theranos สปอยเรื่องนี้อยากฟังต่อไว้รอฟังวันจันทร์แล้วกันถ้าผมไม่เปลี่ยนวันที่จะลงคลิปนั้นนะฮะกินกาแฟแล้วมือเท้าหน้าชาอ่อนๆก็ไม่ได้แพ้ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีอาการก็อย่าไปกินมันนะน้องชายมต้นเรียนดีมปลายเรียนไม่สนใจเรียนพอเข้ามหาลัยก็เรียนไม่ผ่านสอบใหม่ก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยจนอายุ30แล้วไม่รู้ต้องซัปพอร์ตน้องยังไงเพราะร่องรอยไม่ค่อยมาหาพ่อหาแม่พวกนี้เราต้องไปดูที่ว่าตกลงว่าเขามีปัญหาอะไรกันแน่เพราะว่าหลายครั้งมันมีปัญหาแล้วเราไม่รู้ นะอาจจะติดยาติดการพนันหรือมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นคุณน่ะมีหน้าที่ต้องไปขุดมันออกมาให้ได้นะครับวิธีขุดก็คือต้องทำให้น้องเขาเชื่อใจคุณไม่ใช่ว่าเขาเห็นหน้าคุณว่าโอ๊ยนี่พี่สาวกูมาอีกแล้วกะมาสั่งสอนแง่ๆอย่างงี้ก็ไม่ฟังถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นนะชาติหน้าคุณไม่มีทางได้รู้ความลับข้อนี้คุณต้องทำตัวเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนเขาอะ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไหมไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ไหมติดตรงไหนบ้างไม่มีอะไรในชีวิตจะให้ช่วยไหมเฮ้ยอัปเดตหน่อยตอนนี้ทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยคือเราต้องค่อยเป็นค่อยไปคุณไม่สามารถทำให้เขาสามารถเปิดใจกับคุณได้ใน1วันหรอกนะถ้าไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนก็ควรจะต้องให้เวลาบางทีต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันให้เขาเปิดใจกับคุณและตอนนั้นคุณค่อยได้คำตอบออกมานะครับของพวกนี้อย่ารีบร้อนอย่าไปเร่งรีบให้เขาบอกและอย่าไปด่าเขาด้วยว่า เฮ้ยโตมาจะเป็นควายอย่างเงี้ยอายุ30ยังเป็นเขางอกอย่างงี้เป็นหมูเด้งมีเขาอย่างงี้มันจะไปได้อะไรขึ้นมาชีวิตนี้ต้องทำอย่างอื่นช่วยดูแลพ่อแม่บ้างสิถ้าคุณพูดอย่างงี้นะเขาไม่สนใจคุณนะครับไม่ฟังแน่นอนดังนั้นคุณต้องยอมตามเขาไปก่อนนะครับอืมใช้เอไออ่านให้เช็กดีๆระวังมัน hallucination ก็แน่นอนปกติอยู่แล้วเราควรจะต้องให้ไปอ่านเราต้อง proofread อยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับคุณใส่พร้อมอะไรเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้พร้อมที่ผมใช้ส่วนตัวผมที่ผมคิดของผมเองนะผมไม่เห็น ChatGPT มันพลาดเลยอะนะแต่ก่อนอะมีแต่ตอนนี้หลังจากที่เรามีความรัดกุมในการที่เราพิมพ์พร้อมเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยพลาดแล้วมันจะจำได้แล้วว่าเอ๊ะเราดักมันตรงนั้นตรงนี้นะมันก็จะให้ความคำตอบที่ดีนะ เหมือนเด็กไม่ได้ฝึกเขียนโคดเดี๋ยวนี้คุณก็ต้องยอมรับแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอไอมันเขียนโคดได้ดีกว่าคุณจะต้องมาเขียนเองทำไมใช่ไหมคุณต้องหาคำตอบนี้ให้เด็กให้ได้นะครับถ้าเกิดคุณตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยเราจะให้เรียนเขียนโคดทำไมในเมื่อเอไอก็เขียนโคดที่คุณต้องการได้คุณต้องตอบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาทำอย่างนั้นทำไมอะเด็กมันก็ไม่สนใจนะครับว่าเฮ้ยเรียนทำไมเขียนโคดเหมือนแบบตอนเนี้ยเอ่อเฮ้ยผมอยากให้คุณฝึกภาษา Pascal หน่อย ภาษา Pascal โอ๊ยโบราณใครจะไปเรียนวะเรียนทำไมไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบางคนโอ้บอกโอ้แต่มันต้องใช้อันนู้นอันนี้คุณต้องอธิบายเขาได้ว่าตกลงมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ถ้าคุณอธิบายไม่ได้นะมันก็จะเป็นเหมือนครูที่แบบเถียงเด็กไปเรื่อยๆอะเฮ้ยต้องเรียนต้องขยันขยันทำไมอะเนี่ยไอ้เนี่ยขยันไปก็ไม่เห็นมันเจริญเลยอีกคนหนึ่งไม่เห็นขยันเป็นไงเป็นเจ้าคนนายคนเป็นแบบซีอีโอของบริษัทนั้นบริษัทนี้เฮ้ยคุณต้องตอบเขาให้ได้ก่อนนะไม่งั้นมันก็ทำให้เขาไม่ฟังนะครับ เจอปัญหาเหมือนเจอคนในครอบครัวใช้ความรุนแรงเกินเหตุการณ์มีวิธีถ้าเกิดเจอคนในครอบครัวสร้างความรุนแรงแบบเกินจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งตำรวจนะ
ถ้าเมื่อไหร่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันแล้วเนี่ยคุณอยู่เฉยไม่ได้ครับมันเกินขอบเขตที่จะให้ผ่านไปเฉยๆได้อย่างเช่นแบบมีการตบตีกันในครอบครัวอย่างงี้ผมว่าต้องแจ้งตำรวจแล้วแหละต้องแจ้งตำรวจต้องแจ้งให้คนอื่นเขารู้ไม่ใช่ว่าคุณรู้ของคุณอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าเขาก็คงอารมณ์ชั่ววูบปล่อยผ่านไปของพวกเนี้ยไม่ครับมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับจากตอนแรกตบตอนหลังต่อยตอนหลังเอาปืนมาไล่ยิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับตอนเรียน Med มีรุ่นพี่มาเรียนด้วยเขาเรียนช้าเหนื่อยๆต้องช่วยกันติวตอนทำงานอายุ35เริ่มอยู่เวรแล้วหลับต่อยาก ก็เนาะเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังอืมจบออกมาแล้วทำงานยากมากตรงสายก็ไม่น่าทำอีกต่อไปแล้วพอเบนสายก็ต้องเอ่อตอบญาติโกหกญาติเหมือน20ปอนด์20ปีก่อนมีอย่างงี้ไหมครับมีครับมีทุกปีแหละนะครับแต่คุณเลือกไว้เลยบอกว่าทางเดินเนี่ยมันเป็นทางเดินของคุณไม่ใช่ทางเดินของญาติ ดังนั้นถ้าเป็นผมจะไม่สนใจญาติพูดอะไรช่างญาติมันไม่อยากฟังเอาหูฟังมาใส่แล้วเปิดเพลงเสียนะครับแต่คุณเป็นอย่างนั้นคุณต้องจริงใจกับตัวเองนะครับคุณต้องมั่นคงในการตัดสินใจของตัวเองคุณจะมาตัดสินใจแล้วโลเลเนี่ยมันจะทำให้เราพลาดได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วโลเลมันแบ่งสมาธิคุณไปหลายๆทางคุณอาจจะสะดุดก้อนหินล้มตายอยู่ข้างหน้าก็ได้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจในการตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณพิจารณามาดีแล้วว่าฉันจะทำอย่างเงี้ยนะลิสต์ข้อดีข้อเสียเหมือนที่ผมสอนในเรื่องของ midlife crisis ข้อดีข้อเสียของการตัดสินใจนี้ฉันดูมาแล้ว3-4ครั้งนั้นมั่นใจว่าจะทำแบบนี้มั่นใจแล้วทำไปเลยไม่ต้องมองย้อนกลับไปว่าการตัดสินใจของเรามันถูกหรือไม่ถูกแล้วคนอื่นจะว่ายังไงมันเรื่องของคนอื่นเขานะครับคนอื่นเขาไม่ใช่เราเนี่ยต้องเป็นเจ้านายตัวเองต้องลุยด้วยตัวเองนะครับปัญหาที่เข้ามามันตามวัยจริงๆปัญหาที่เจอเหมือนโลกจะแตกแต่ฟังคิดว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ไม่มีอะไรที่ผ่านไม่ได้ใช่นะครับใช้ชีวิตไม่มีเป้าหมายพอมีคนถามเรื่องเรียนก็ตอบไม่ได้ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเพราะว่า เป้าหมายของคนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมชัดเจนอย่างคุณถามผมว่ามีเป้าหมายในชีวิตไหมผมมีข้อเดียวคือขอให้ผมมีความสุขผมไม่ได้มีเป้าหมายว่าเฮ้ยอีก10 ปีต้องเป็นหมอใหญ่ต้องเป็นเจ้าของโรงพยาบาลต้องมีธุรกิจแบบเบ้อเริ่มเทิ่มอย่างนั้นนะครับเราไม่มีนะขอบคุณคุณอิวแสงสนิทนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้เต็มไปหมดเลยชิบะจากคุณชนเนี่ยนะครับคุณกรีนส่งฮาร์ตมีมาให้ขอบคุณนะครับคุณมัมอ้อส่งกระต่ายมาตัวหนึ่งเอาไปทำอะไรไม่รู้ได้พริกจากคุณมิลค์มณีรัตน์ ฮาร์ t มี Rabbit Hippo ส่งมาหลากหลายมากคุณมิวมณีรัตน์นี่เอาไปทำอะไรของพวกนี้นะครับเอาไปปล่อยไว้ในห้องนี้มันกัดกันตายฮิปโปกินพริกอาจจะโกรธขึ้นมาได้นะครับมีเพื่อนฝรั่งสอนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยไม่รู้โรงเรียนแต่เขาจะสอนภาษาแบบเขาครูนะบอกว่าไม่ได้ต้องสอนตามหลักสูตรไทยเพื่อนก็คือแล้วเด็กจะได้ภาษาได้ยังไงเออนะเป็นอย่างนี้แหละ จะได้ทำงานต่อในบริษัทที่ฝึกงานเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่อายุ40ขึ้นเป็นคนญี่ปุ่นมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้สามารถอยู่กับเขาได้แบบสบายใจทั้ง2ฝ่ายไหมครับขอบคุณก็คุณต้องเข้าใจในความแตกต่างกันเสียก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจในเขาเขาจะมีโอกาสเข้าใจในตัวคุณถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะให้คนอื่นมาเข้าใจตัวคุณโดยที่คุณไม่เข้าใจเขาเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยทำงานกับคนที่อายุเยอะกว่าหรือเป็นคนญี่ปุ่นคุณต้องปรับตัวเข้าหาแล้วก็ดูวัฒนธรรมในการทำงานของเขาว่ามันเป็นแบบไหนคนญี่ปุ่นเนี่ยทำงานกันโหดมากแน่นอนอยู่แล้วยกเว้นว่า Gen ใหม่ๆ Gen ใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะแบบโอเคอรุ่มอร่วยคุณไม่ต้องมาแบบแล้วก็อยู่จนดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องแล้วแต่วัฒนธรรมองค์กรที่คุณเข้าไปด้วยนะคุณก็ต้องแบบทำตามเขาเหมือนกันนะส่วนหนึ่งแล้วเมื่อคุณทำตามเขาแล้วเนี่ยได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเนี่ยตอนนั้นแหละนะครับที่คุณจะสามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้เรื่อยๆแล้วเขาอาจจะพยายามปรับตามคุณบ้างนะครับดังนั้นคุณต้องให้เวลานะอย่าเข้าไปถึงแบบฉันจะทำตามวิธีของฉันอย่างเดียวมันจะทำไม่ได้นะครับอายุ17ส่งกลับไทยพามาเรียนที่เยอรมันได้ฝึกงานแล้วแต่ก็มิได้นำพาสุดท้ายอยากกลับแม่อย่างเราก็ได้แต่ปล่อยให้ไปเผชิญชีวิตตัวเองที่ไทยหวังว่าเขาจะเลือกทางเดินถูกพวกเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายจะเลือกทางเดินถูกนะครับแต่ต้องให้มันเจอปัญหาบ้าง ต้องให้เจอปัญหาที่โหดๆบ้างๆนะถ้าเจอปัญหาบ้างแล้วมันจะได้แบบได้รู้ว่าโทษของปัญหามันเป็นยังไงนะครับอืม
เป็นคนปล่อยวางไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จในอดีตแล้วพอล้มเหลวในปัจจุบันรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันกดดันตัวเองต้องประสบผลสำเร็จเท่านั้นพอล้มเหลวแล้วดิ่งสุดๆอันเนี้ยผมมองว่าคุณลองไปเจอจิตแพทย์ดูนะครับปัญหาอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่เจอบ่อยนะครับแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนที่ mindset วิธีในการแก้ปัญหานะถ้าไม่เปลี่ยนตรงนี้มันก็จะแก้ไม่ได้นะครับอืมเอ่อ โดน Narcissist ตามจีบแล้วรู้สึกไม่อยากคุยกับเขาแล้วอยากจะบล็อกเลิกคุยไปเลยแต่กลัวเขาตามมารังควานควรจะคุยกับเขาดีๆก่อนไหมครับไม่ควรครับถ้าเราไม่ชอบบอกไปตรงๆว่าไม่ชอบและกรุณาอย่ามายุ่งอีกถ้ามายุ่งอีกก็ต้องบล็อกนะครับไม่ใช่บล็อกเขานะบล็อกทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขารวมทั้งเพื่อนเขาด้วยเพราะว่าถ้าคุณบล็อกเขาเดี๋ยวเขาก็มาทางอื่นอยู่ดีคนพวกนี้มันดื้อนะเพื่อนเขาหรือเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วม อาใช่ไหมคุณบล็อกเขาใช่ไหมเขาก็ให้เพื่อนมาสืบคุณไงให้เพื่อนมาสืบคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ตรงไหนนะครับเผลอๆให้เพื่อนโทรมาหาคุณแต่ว่าจริงๆเป็นเขาคุยก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณใจอ่อนเดี๋ยวคุณก็คุยกับเขาหรือบางทีคุณตัดสายไม่เป็นก็จะคุยต่อไปเรื่อยๆทำให้แบบปัญหามันหนักอยู่ที่คุณอีกดังนั้นถ้าคุณเจอคนแบบเนี้ยคุณบอกเขาไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมหยุดเนี่ยคุณต้องบล็อกทั้งตัวเขาและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาให้หมดทุกคนนะไม่งั้นน่ะได้เจอปัญหาแน่นอนผมการันตีได้เลยนะครับอืม ปี3เรียนพยาบาลรู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้ใหญ่หรืออย่างอีกปีกว่าจะไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันยังผ่านไปไวมากกลัวไปหลายๆอย่างการเรียนมีสอบตกบ้างวิชาบ้างทำให้เราเสียใจอยู่บ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่เราจะรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์นะครับเหมือนหมออะปี5น่ะเหมือนตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่ในปี6ต้องไปดูแลคนไข้จริงๆจังๆแล้วอะต้องแบบอัปเกรดตัวเองคือเก่งขึ้นมาทันหันเนี่ยอ่าคุณก็ต้องมีแบบนั้นเหมือนกันนะครับ บางอย่างเราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาให้มั่นใจแล้วก็ไปทำนะดีแล้วแหละที่มีความรู้สึกแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้สึกแบบเนี้ยต่อไปเวลาเราดูแลคนไข้เราจะไม่สนใจอะไรขอแค่ทำงานไปวันๆแล้วเราก็ผ่านไปนะครับมันทำให้ดูแลคนไข้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วอาจจะผิดพลาดเยอะกว่าคนที่เขาพยายามก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยใช้ความรู้สึกตรงนี้ในการผลักดันพยายามศึกษาว่าอะไรที่เรายังขาดเวลาที่เราดูแลคนไข้อะไรที่เรายังไม่มั่นใจจดไว้จดไว้ให้หมดเลยจดแล้วไปหาคำตอบนะครับ จะได้แก้ไขได้นะอายุ26ทำงานเป็น Junior กำลังถึงช่วงที่ต้องเติบโตอีกครั้งหนึ่งเริ่มเรียนรู้ได้รับงานใหม่ๆรับผิดชอบที่ยากขึ้นรับมือกับความยากความกดดันที่มากขึ้นยังไงบ้างครับใช้เวลาให้มันผ่านไปครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณไม่เคยสังเกตเหรอครับว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ทุกทีเออลองมองย้อนกลับไปสิสมัยที่เราเรียนเนี่ยเราสอบแล้วกลัวไหมอะกลัวตื่นเต้นจะสอบได้ไม่ได้แล้วพอสอบผ่านไปแล้วมันก็เรื่องเด็กๆนะผ่านๆไปแล้วไม่เห็นคิดอะไรเยอะเลย เนี่ยนะเรื่องพวกนี้ก็อย่างงี้เหมือนกันนะครับไม่ต้องคิดอะไรกับมันมากเราเตรียมตัวเท่าที่เราทำได้เหมือนกับเราทำข้อสอบข้อหนึ่งใช่ไหมเราอ่านหนังสือเท่าที่เราอ่านได้ที่เหลือเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็โชคชะตาจะนำพาเราไปทางไหนถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวดีเนี่ยโอกาสที่เราจะทำได้ดีมันก็จะเยอะขึ้นแล้วดีแล้วแหละถือว่าเป็นจุดในการพัฒนาตัวเองไหนๆเราก็ได้ทำงานในสิ่งที่มันยากมากขึ้นนะครับมันก็มีคนเห็นคุณค่าของเราแล้วว่าเราน่าจะทำได้นะถ้าเราทำได้เราก็ประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับอืม อันนี้ถามประหลาดนะคุณสศิธรบอกว่าจะสังเกตได้ไงว่าผู้ชายเป็นเกย์ในคนที่ไม่แสดงออกอืมสังเกตไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ถามเขาไปตรงๆนะครับถ้าเขามีแนวโน้มว่าเขาจะชอบคุณหรือคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขาหรืออะไรสักอย่างอะคุณต้องหาเวลาอยู่กับเขาแล้วถามไปตรงๆเท่านั้นอะถึงจะถูกที่สุดนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ดูยากนะบางคนก็เหมือนเกย์ปี๊บเลยแต่มันไม่ใช่เกย์อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเป็นปัจจัยอะไรน่าจะเป็นปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆนะครับมันไม่ได้เป็นโรคทางด้านจิตใจหรือฮอร์โมนหรืออะไรพวกนี้หรอกครับนะซีรีส์อะไรก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าเกิดคุณไม่ใช่เกย์คุณดูหนังเกย์คุณก็ไม่ชอบอยู่ดีนะครับไม่ได้ดูมากๆแล้วคุณจะอินนะครับอย่างผมเนี่ยดูซีรีส์ WoW เนี่ยผมไม่ชอบเลยดูแล้วไม่เห็นเป็นอินไปกับมันเลยก็ไม่ดูนะถ้าบางคนก็บอกเขาชอบก็เรื่องของเขานะถ้าผมดูผมแบบไม่ชอบเรื่องพวกนี้เราก็ไปดูอย่างอื่นดีกว่านะครับ
อายุ50จะไปเรียนเนิร์สก็มีคนทำมาแล้วครับมันก็เลตเหมือนกันนะแต่ว่ามันทำได้นะถ้าจะเรียนจริงๆ ความรับผิดชอบในการก้าวสู่วัยผู้ใหญ่เป็นอย่างไรบ้างครับรับผิดชอบมหาศาลแค่ไหนถ้าฟังตอนแรกไม่ทันเนี่ยผมพูดไปหมดแล้วนะครับมันมหาศาลแน่นอนเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกชีวิตว่าเราจะต้องทำอาชีพไปในไหนบ้างนะครับการเงินเราต้องมีความมั่นคงแค่ไหนแล้วคุณมั่นคงหรือยังใช่ไหมครับนี่ก็จะเครียดแล้วความสัมพันธ์การหาตัวตนของตัวเองให้เจอใน4ข้อเนี่ยนะที่คุณจะต้องทำให้ได้นะครับ มันก็จะเครียดมากเครียดน้อยแล้วแต่คนบางคนเครียดโอ้โฮคิดไม่ออกเลยก็มีบางคนคิดไม่เห็นเป็นไรเลยทำไปเรื่อยๆมันก็ผ่านไปได้นะแล้วแต่คนนะครับคนรอบข้างพยายามบอกว่าเรียนไม่ยากแค่นี้เองตั้งใจเรียนเภสัชสำหรับเด็กแบบหนูมันยากมากเลยเราเก่งภาษาก็จริงแต่ว่ามีโมเมนต์เก่งวิชาชีพที่เราทำบ้างน้อยมากเวลาสอบได้คะแนนน้อยก็ไม่เป็นไรครับคือคนรอบข้างเขาเป็นคนรอบข้างเขาถนัดเรื่องหนึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องถนัดเหมือนเขาก็ได้นะครับอืม เรียนเภสัชมันยากอยู่แล้วแหละมันไม่มีอะไรง่ายเพราะว่าเรียนยามันมีตั้งกี่ตัวเราไม่เคยเรียนมาก่อนมันเรียนของใหม่นะครับคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะเข้าใจลองไปฟังคลิปที่ผมเล่าว่าเราจะอ่านยังไงให้เราทำความเข้าใจได้ดีแล้วเราจำได้นะครับในคลิปนั้นผมก็สอนไว้แล้วนะเทคนิคมันทำแบบไหนลองดูนะครับถูกด้อยค่าคำว่าจบมรัฐดังสำหรับลำดับต้นๆจบสูงแต่คอมฟอร์ตโซนมีแผนในการใช้ชีวิตแล้วแต่ถูกไม่เคารพในเส้นทางชีวิตควรจะ ignore ไหมครับควรครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคนอื่นมากดดันอะไรเยอะๆนะครับติดคอมฟอร์ตโซนอะไรพวกนี้ซึ่งบางอย่างมันก็จริงนะบางคนติดคอมฟอร์ตโซนไม่ยอมก้าวออกจากนั้นเลยทำตามกรอบทุกอย่างไอ้อย่างเงี้ยคือชาติหน้าก็ไม่เจริญนะโอ้ก็จริงของเขาเหมือนกันนะเราต้องพยายามออกนอกคอมฟอร์ตโซนถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับถ้าเราไม่อยากพัฒนาตัวเองเราก็อยู่มันอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ความรู้สึกที่เราประเดประดังเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ดีไม่ถูกต้องเรารู้สึกด้อยอย่างเงี้ยอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจในเวลานั้นแต่ให้เอามาคิดในเวลาต่อมาว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันเราจะทำยังไงให้เราดีขึ้นกว่านี้นะครับเราเอาใช้ในนั้นมาพัฒนาอย่างเช่นผมก็โดนบ่อยนะครับมีคนก็บอกว่าทำไมผมถึงไม่ทำให้ฉากหลังของผมสวยกว่านี้ทำไมผมถึงไม่หาคนมาช่วยทำยูทูบของผมทำไมผมถึงไม่เอาไมค์ดีๆมาใส่นะครับผมคิดว่าแบบเอ๊ะทำไมเสียงมันก้อง ครับคิดไปคิดมาก็จริงว่ะเสียงกล้องฉากหลังก็ไม่สวยมันก็ดูไม่โพรเฟสชันนัลหน้าปกก็มีแต่หน้าตัวเองไม่เห็นมันมีรูปภาพสีสันเหมือนคนอื่นแต่คิดไปคิดมาไม่เห็นต้องทำแบบมันเลยนี่หว่าทำไปทำไมอะเราไม่ได้โพรเฟสชันนัลเราอยากทำของเราแบบเนี้ยคนฟังก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นจะทำไมเรื่องเยอะทำไมฟังก็ฟังรู้เรื่องใช่ไหมเสียงกล้องคุณก็ฟังเข้าใจเออฉากหลังไม่สวยคุณก็ดูอยู่ดีเราดูกันที่ความรู้แล้วผมต้องไปทำตามคุณทำไมเสียเวลาใช่ไหม งั้นผมก็ไม่เอาแรงของผมลงไปยุ่งกับไอ้ของพวกนี้ใครพูดมาเราก็ไม่ต้องฟังมันก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเกิดอยากจะเป็นแบบอ่าเป็นแบบสื่อจริงๆจังๆขึ้นมาเลยแบบดีๆเลยอะไอ้อย่างงั้นผมก็ต้องมาคิดว่าว่ะที่มันพูดก็มีเหตุผลนะเราน่าจะเอาไมค์ที่มันดีๆมาเอาฉากหลังที่มันดูโพรเฟสชันนัลหน่อยมีการออกแบบโลโกอะไรให้มันดูดีหน่อยถ้าถึงเวลานั้นผมคิดว่ามันมีความจำเป็นต่อหน้าที่เราก็ค่อยทำ นะไม่แปลว่าคุณฟังแล้วคุณต้องทำเสมอไปให้คุณเอามาพิจารณาว่ามันเหมาะกับคอนเท็กซ์หรือบริบทของคุณตอนนั้นไหมถ้าของผมการใช้ไมค์ดีๆการจัดแสงจัดเสียงการทำทุกอย่างมันยังไม่เหมาะกับผมอะไม่ทำดีกว่านะครับเพลงสากลที่เวลาหมดหวังหรือเคว้งผมก็ไม่ค่อยฟังเสียด้วยสินะครับไม่ค่อยฟังดังนั้นก็จะไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมดหวังเคว้งคว้างเอ่เพลงสากลลองฟังเพลงของ Saint Seiya ดูนะครับ ฟังเพลง Saint Seiya เนี่ยกำลังมาเลยนะครับพลังมาถึงแม้ว่าคุณจะฟังมันไม่รู้เรื่องว่ามันร้องว่าอะไรก็ตามนะครับแต่พลังมันมาแน่นอนทำงาน7วันมา35ปีแต่ปีที่ทำงานให้หยุดทำงานแค่6วันมีที่อื่นให้ทำงานเพิ่มขึ้นแต่ขี้เกียจต้องการคำแนะนำมันแปลว่าอะไรอะผมฟังของคุณยังไม่รู้เรื่องเลยคือทำงาน6วัน ทำงาน7วันมันก็เหนื่อยแล้วนะจะทำงาน6วันมันน้อยลงมาวันหนึ่งมีเวลาให้ตัวเองมันไม่ดียังไงที่อื่นให้ทำงานเพิ่มแต่ขี้เกียจก็ดีแล้วนะครับคำแนะนำของผมก็คือพักเสียบ้างแหละดีแล้วนะครับทำ6วันก็พอแล้วจะไปทำไง7วันตลอด35ปีเอาเวลาวันหนึ่งอะไปดูแลตัวเองดีกว่านะครับถ้าคุณอยากคิดว่ามันเป็นงานคุณอยากทำงานให้ได้7วันคุณก็เอาวันที่7ที่คุณหยุดเนี่ยไปออกกำลังกายนะครับไป
เที่ยวไปอยู่กับธรรมชาติบ้างเป็นการบำรุงตัวเองถือว่าเป็นงานอย่างหนึ่งเพื่อเสริมสร้างให้ตัวเองมันดีขึ้นแล้วกันนะครับอืม ลูกของลูกพี่ลูกน้องเภสัชตอนนี้เรียนแม่เขาบอกให้เรียนหมอแต่ไม่รู้ว่าทำไมเปลี่ยนใจไปเรียนเภสัชสงสัยจะกลัวงานหนักอันนี้ก็ต้องถามเขาเนาะและจริงๆถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยอย่าไปยุ่งนะครับเหมือนกับภาษาอังกฤษเราจะบอก mind your own business คือยุ่งเฉพาะเรื่องของเราไม่ใช่เป็นเรื่องของคนอื่นนะครับยุ่งเรื่องของคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรามันจะมาหนักหัวเราทำไมใช่ไหมครับมันวุ่นวายเราเอาตัวเองเราให้มันรอดก่อนจะดีกว่านะครับ หรือเหมือนใครถามผมเนี่ยถ้าผมอยากกวนตีนกลับเนี่ย yeah what do you do for a living yeah I do my business I have my own business what kind of business none of yours ผมจะตอบกวนตีนมาอย่างนี้เลยนะฮะใครฟังออกบ้างว่าเมื่อกี้มันแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรก็ลองไปแปลกันเอาเองแล้วกันนะครับหรือบางคนเนี่ยถ้ามีคำถามใช่ไหม แล้วผมถามว่าเนี่ยเอ่อดาราคนนั้นน่ะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างก็จะตอบได้เลยโอ้ดาราคนนี้เหรอตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นที่นี่ไงกำลังมีเพลงเดบิวต์ออกมาใหม่เลยนะครับเขามีลูกแล้วด้วยนะตอนนี้นะครับมีลูกนะลูกโตลูกเนี่ยกำลังจะไปเป็นศิลปิน K-pop แล้วนะไป trend คือรู้ดีทุกอย่างเลยอะเนาะแต่ผมบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองคุณรู้ดีขนาดนั้นบ้างนะรู้หน้าที่ของตัวเองดีขนาดที่คุณรู้เรื่องดารานะป่านนี้คุณเจริญไปนานแล้วนะครับไปรู้เรื่องคนอื่นมันใช้เวลาเสียเวลาเราเสียเวลาชีวิตในการพัฒนาตัวเองนะครับอืมตอนรีบฮะตอนเรียนอ่านหนังสือหนักไหมครับก็หนักครับเป็นปกติเรียนต่อวิศวะปโทเอกได้อะไรบ้างนอกจากความรู้กับปริญญาอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวิศวะเขาเรียนอะไรกันนะครับ มาถามคนที่ไม่ได้เรียนจะตอบได้ยังไงนะแต่สำหรับผมมองว่ามันก็ต้องได้ความเก่งเพราะว่าการเรียนระดับมหาวิทยาลัยที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ใช่การเรียนที่ครูเอามาพูดให้คุณฟังแล้วแต่เป็นการเรียนที่คุณจะแก้ปัญหาจริงๆในชีวิตเลยคือไปเจอ real world problem ซึ่งอาจารย์บางทีก็แก้ไม่ได้คุณนั่นแหละไปทำวิจัยเพื่อที่จะแก้มันให้ได้นะครับผมคิดว่าการเรียนปโทปเอกน่าจะเป็นการตอบโจทย์ในตรงนี้นะครับ ลูกชายเข้าปี1นงนอนไม่หลับให้เหตุผลว่ากำลังจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อันนี้แสดงว่าเขารู้จักตัวเองใช่ไหมครับใช่ครับไม่ต้องไปสนใจเขาด้วยครับปล่อยไปเลยนะครับนอนไม่หลับคือนอนไม่หลับอยากนอนดึกปล่อยมันนอนดึกไปนะวัยนี้เป็นวัยที่ค้นหาตัวเองต้องให้เจอปัญหาคุณอย่าเป็นพ่อแม่ที่คอยปกป้องลูกตัวเองจากปัญหานะต้องเอาลูกไปตัวเองไปเจอปัญหาเจอให้มันแก้ได้เองบ้างเพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีสักวันหนึ่งซึ่งคุณปกป้องเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่รู้ไม่มีวิธีในการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขายิ่งแย่ใหญ่นะครับ คนญี่ปุ่นที่รู้จักชอบช้างอ๋อก็ดีแล้วครับจุดตัดสินใจในการเลือกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมประเมินจากอะไรประเมินจากการคุยแล้วมันสบายใจหรือเปล่าถ้าคุยแล้วไม่สบายใจเราก็ไม่คุยกับเขานะครับหรือถ้าบางคนสบายใจจะคุยเฉพาะบางเรื่องเราก็จะคุยกับเขาแค่เรื่องนั้นเรื่องอื่นเราไม่สบายใจจะคุยกับเขาเราก็บอกเขาเราว่าเราไม่คุยนะเรื่องนี้นะครับสวดมนต์ทำบุญไม่ต้องแพงก็ได้ขอเจอสิ่งดีๆก็ดีนะครับถ้าชอบแบบนั้นนะครับ Eminem บอก everything is gay including himself oh really แต่คุณรู้ไหมว่าเกย์จริงๆมันแปลว่าอะไรเออเคยสังเกตไหมเกย์เนี่ยจริงๆแปลว่าสนุกสนานนะแปลตรงๆเลยนะไม่ได้แปลว่าเรื่องเพศนะ everything is gay คือ everything is fun เนี่ยประมาณนั้นเลยเดี๋ยวมันก็มีคนไปแปลประหลาดอีกบอกว่าทุกๆอย่างคือการฟันไม่ใช่แล้วนะครับน้อง20บวกที่มีความกังวลและไม่พอใจกับรูปลักษณ์ความสวยงามของตัวเองเกินไปจนไม่มั่นใจตัวเองเวลาไปสัมภาษณ์งานดูไม่มั่นใจจะยิ่งแย่ไปใหญ่ ให้คุณลองไปดูคนที่หน้าตาไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับแต่ว่าเขามีความมั่นใจเขาก็สามารถแสดงตัวตนออกมาได้นะคุณไปดูดาราตลกหลายคนบางทีดูเขาแล้วทำไมมันขำวะคนบางคนหน้าตาก็ไม่ได้หล่อทำไมเวลาพูดแล้วดูมีเสน่ห์มากจังเลยอย่างเงี้ย
ก็มีนะครับคนแบบนั้นดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บุคลิกในการแสดงออกมากกว่าหน้าตานะครับบางคนหน้าตาสวยนะแต่แบบยังไม่ได้เรื่องน่ะบางคนแบบเป็นดาราหน้าตาสวยแล้วเป็นมีอะไรเป็นซึมเศร้านะซึมเศร้าไม่รู้จักพอสักทีทำนั่นก็ไม่สำเร็จทำนี่ก็ไม่ได้นะครับโดนเขาหลอกอีกต่างหากอันนี้ก็เยอะแยะไปนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะตัดสินคนคนหนึ่งอะมันไม่ได้ดูที่ Matrix 1อย่างเราต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ บอกน้องฝึกงานไปแล้วว่าสุดท้ายเขียนโคดไปซับซ้อนจนเอไอมันจะเริ่มไปไม่ถูกแก้โคดให้ไม่ได้น้องแก้บักไม่ได้แต่ก็แก้มั่วๆบอกแล้วไม่ค่อยฟังใจจริงให้เขียนเองให้ห้องก่อนใช้ ChatGPT ช่วยผมว่าให้เขาทำยังไงก็ได้ให้เขาไปเจอปัญหาแล้วเขาแก้เอาเองเราก็แค่กำหนดให้มีเป้าหมายชัดเจนว่าโอเคใน1เดือนคุณจะต้องทำแบบนี้ได้เองนะคุณจะทำยังไงก็ได้ให้แก้โจทย์ข้อนี้ให้ได้ถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่งพอนะคุณก็ออกโจทย์ให้ ChatGPT มันแก้ไม่ได้ดิเออ นะครับพอออกโจทย์แบบนี้ ChatGPT มันแก้ไม่ได้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเด็กเขาใช้ ChatGPT แก้มันก็แก้ไม่ได้เองมันก็ต้องรู้เองแหละว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงให้มันแก้ได้อะต้องไปหาทางไปเอาเองนะครับผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้ยังเรียนอยู่ตอนทำงานจะหนักกว่านี้พอจะอุปมาได้ไหมครับได้ครับ เพราะว่าตอนทำงานน่ะมันจะมีภาระหน้าที่ออกมาเยอะแยะนะครับตอนเรียนมันก็เรียนอย่างเดียวตอนทำงานเนี่ยมันมีเรื่องของการหารายได้เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคุณไม่มีรายได้มันก็อยู่ไม่ได้นะครับเป็นหนี้เป็นสินเขาก็จะหนักกว่าเดิมนะครับคุณเครียดเพราะแค่เรียนอย่างเดียวมันดีกว่าคุณต้องเครียดเพราะงานคุณหาไม่ได้เงินคุณก็ไม่มีความสัมพันธ์ก็คุณยุ่งเหยิงนะครับการที่มีปัญหาเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันจะแก้ยากแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนมาดีเก่งนะครับตอนไปทำงานมันก็ตัดปัญหาไปได้เปราะหนึ่งคือคุณมีงานทำแล้วค่อยไปเครียดเรื่องอื่นเอาแทนนะครับ รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบคนในครอบครัวหาจุดยืนในการดำรงชีวิตหาจุดด้อยจุดเด่นว่าต้องเสริมอะไรปรับอะไรแค่นั้นเลยก็ดีนะครับพยายามจะเรียนให้จบแล้วเป็นเภสัชกรที่ดีในอนาคตให้ได้เลยลุยเลยครับคุณ Miss Punchy นะครับไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้ทำงานร่วมกันก็ได้นะใครจะไม่รู้ถึงเวลานั้นคุณอาจจะต้องให้คำแนะนำผมบ้างแล้วนะผมให้คำแนะนำของคุณวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สามารถให้คำแนะนำผมได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปรู้ทุกอย่างนะครับ ปี3อยู่วิทย์ฟิสิกส์จะต่อฟิสิกส์การแพทย์ปโทตอนนี้กำลังเริ่มเข้าฝึกงานตั้งใจไปติดต่อโรงพยาบาลคิดว่ามีที่ไหนให้ฝึกไหมครับผมไม่รู้ว่าโรงพยาบาลที่ไหนเขาจะทำเรื่องของฟิสิกส์การแพทย์เนาะเขามีแต่การรักษาเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเข้าไปดูเนี่ยคุณคงจะต้องละทิ้งความเป็นนักฟิสิกส์ในหัวไปเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ไปใช้นะครับที่ไหนให้ไปดูงานได้ก็คงจะมีทุกที่แหละครับแต่ว่าคุณจะไปดูอะไรเท่านั้นเองนะครับถ้าแพลนว่าจะโสดตลอดชีวิตถือว่าแปลกไหมไม่แปลกครับปกติดี เอ่อฟังแล้วรู้สึกได้กำลังใจมากๆเลยดีเลยครับนะอยากให้ผมซื้อไรไมค์แพงๆคนดูซื้อลำโพงดีๆสิอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะก็ถูกต้องนะครับผมยังไม่ได้ดูเรื่องโต๊ะโต๊ะจังเลยครับนะครับเรากินชาบ้างพรีเซนต์งานแล้วตื่นเต้นจนเสียงเหมือนคนร้องไห้เลยมีวิธีคิดยังไงบ้างไม่ให้ตื่นเต้น คุณต้องคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยเก่งที่สุดในห้องนะทุกคนที่ฟังคุณน่ะมันเป็นเพียงแค่เด็กน้อยที่ไม่รู้ประสีภาษานะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาคุณน่ะเป็นคนเตรียมนะครับดังนั้นคุณจะต้องเก่งที่สุดในห้องฝึกซ้อมเตรียมข้อมูลให้มันดีนะครับแล้วก่อนขึ้นพรีเซนต์เนี่ยให้คุณลองหายใจแล้วกลั้นไว้แป๊บหนึ่งหายใจลึกๆเลยเต็มที่กลั้นไว้สักพักหนึ่งนับ1-10แล้วปล่อยออกมาทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณสงบลงแล้วมันจะดีเองนะครับ ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ผล มันมียาเหมือนกัน ไปปรึกษาคุณหมอดูนะครับ อืมไม่รู้เรื่องแต่กลับได้ประโยชน์เพราะมีความรู้ก็ดีแล้วครับ มีคอมเมนต์ว่าเภสัชงานง่ายงานสบายในทุกอาชีพมีความยากความยุ่งปวดหัวเป็นของตัวเองคุณไม่เห็นเท่านั้นเองอันที่ถูกต้องเลยนะครับคนที่บอกว่างานเขาสบายคุณไม่ได้ไปทำงานเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกว่ามันลำบากขนาดไหนนะครับ อายุ19รู้สึกว่ายิ่งโตยิ่งมีปัญหาทางอารมณ์มากขึ้นยึดติดกับความทรงจำในอดีตมากเกินไปมันชอบฉายออกมาเรื่อยๆจะตัดสินใจผิดในชีวิตบ่อยมากแล้วมักจะขาดสติสมาธิอยู่หลายครั้ง
ดีแล้วล่ะครับที่คุณรู้ตัวนะครับถ้าคุณรู้ตัวแปลว่าคุณต้องมีโอกาสแก้มันได้นะครับงั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรที่ยึดติดกับความทรงจำปัญหาในการแก้ต่างๆคุณเขียนมันออกมาครับเขียนออกมาให้หมดเขียนบรรยายทุกอย่างอะไรให้มันเต็มที่เพราะว่าการกลั่นกรองมาเป็นคำพูดมันทำให้คุณเห็นปัญหาชัดเจนมากขึ้นแล้วก็จะได้แก้ไขได้ดีขึ้นนะครับแล้วอย่าลืมไปปรึกษาหลายๆคนเพื่อจะดูแนวทางว่าเอ๊ะเขามีวิธีในการแก้ไหมเพราะว่าถ้าบางทีเราแก้เองไม่ได้คนอื่นมันอาจจะมีวิธีแก้ก็ได้ ลองถามทั่วๆไปก่อนถ้าสุดยอดถามแก้ไม่ได้ออกกำลังกายก็แล้วไปพักผ่อนก็แล้วเขียนออกมาก็แล้วยังหาทางแก้ไม่ได้ปรึกษาจิตแพทย์ดูก็อาจจะช่วยคุณได้นะครับอืมลูกอายุ20วันนี้ไม่ต้องถามเลยฟังที่ผมตอบเกี่ยวกับวัยรุ่นก็เข้าใจอาดีแล้วครับเล่นเกมสังคมเกมมีเด็กเกย์สามารถทำให้ผู้ชายเพศปกติแต่เหงากลายเป็นเกย์มีแฟนเป็นผู้ชายในเกมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเกย์ไหมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเขาชอบของเขามันก็เรื่องของเขานะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะครับวางแผนระบบในการพัฒนาชีวิตตัวเองอย่างไรให้ชีวิตมีโอกาสไปที่สูงสุดอ่าใช้ความว่าไม่รู้จักคำว่าคอมฟอร์ตโซนเลยคอมฟอร์ตโซนคุณต้องรู้จักนะครับเพราะบางกรณีคุณต้องเข้าคอมฟอร์ตโซนเหมือนกันไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์นะ อยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองต้องเป็น lifelong learner คุณจะต้องพยายามคิดว่าทุกๆอย่างที่คุณเผชิญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขจะต้องรู้ต้องเรียนต้องเข้าใจถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชี่ยวชาญในด้านนั้นก็ตามนะครับถ้าคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้แล้วหมั่นนึกถึงเป้าหมายของตัวเองทุกๆช่วงนะครับเช่นอาทิตย์ละวันหรือสักชั่วโมงหนึ่งต่อวันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองคิดดูว่าคุณเนี่ยเป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้เนี่ยคืออะไรคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้นแค่ไหนถ้ามันไม่เข้าใกล้เลยมันมีวิธีอะไรเข้าใกล้ไหม ยิ่งคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องมันมากๆจะมีโอกาสที่คุณจะทำได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเจอผู้ใหญ่แกล้งพยายามให้เราทำให้เราดูแย่ต้องทำยังไงครับต้องทำให้เราดูดีสิครับเขาอยากทำให้เราแย่เราก็ต้องทำให้ดีดีแล้วจะได้ข่มเขากลับไงครับนะผู้ใหญ่แกล้งเราก็ต้องแกล้งผู้ใหญ่คืนแต่ก่อนที่คุณจะแกล้งผู้ใหญ่คืนได้คุณต้องเก่งกว่าผู้ใหญ่พวกนั้นเสียก่อนนะคุณอย่าลืมความรู้สึกนี้เลยทีเดียวนะที่คุณโกรธคุณแค้นคุณเกลียดผู้ใหญ่พวกนี้เก็บมันไว้เสียเก็บสุมไฟให้มันใหญ่ๆเสียแล้วอย่าเพิ่งระเบิด อย่าเพิ่งระเบิดพัฒนาตัวเองให้เก่งมากๆให้แซงหน้าผู้ใหญ่ที่มันแบบคอยดูถูกคุณนะแล้วสักพักพอคุณก้าวไปสู่จุดสูงกว่ามันได้นะอัดมันให้ตายเลยเอาความแค้นที่คุณสุมมาทั้งชีวิตเนี่ยสะสมมาปล่อยทิ้งทีละตัว2ตัวเนี่ยทำลายทิ้งมันเถอะไอ้ผู้ใหญ่พวกเนี้ยให้มันตกต่ำไปเลยนะครับอืมอย่าละทิ้งความโกรธความแค้นนี้ไปใช้มันเป็นพลังทำตัวเองให้ดีปิดทางชนะของมันทุกทาง เราต้องให้มันแพ้ทุกทาง แล้วเมื่อนั้นน่ะคุณค่อยลงมือ อย่าริอาจลงมือตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นคนแพ้อาจจะเป็นคุณนั่นแหละอืมเด็ก20ปีให้ก้าวข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซนยังไงบ้างเพื่อหาสิ่งที่ชอบอันนี้ให้คุณเพียวเป็นคนตอบดีกว่าทำงานกับเด็กน่าจะรู้ในเรื่องนี้ของคุณดีนะครับไม่มีวิธีในการแนะนำอะไรให้เขากล้าข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซนมันมีแต่ว่าต้องเอารางวัลมาล่อคุณอยากสำเร็จไหมคุณอยากจะดีกว่านี้หรือเปล่าถ้าคุณดีคุณต้องกล้าถ้าคุณไม่กล้าคุณก็จะดีได้เท่านี้แหละ ดังนั้นขึ้นกับความอยากมันมากน้อยแค่ไหน ถ้ารู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้แล้วไม่ได้อยากจะดีไปกว่านี้อะรายได้แบบ50,000บาทต่อเดือนนะไม่ได้อยากได้60,000บาทอะไม่ต้องทำอะไรอยู่ตรงนี้แหละแต่อยากได้60,000บาทไหมอยากจะได้เป็น100,000บาทไหมอยากจะซื้อรถดีๆขับอยากจะใส่เสื้อดีๆไหมอยากจะไปเที่ยวหรือเปล่าถ้าอยากต้องออกนอกคอมฟอร์ตโซนแต่ถ้าไม่อยากอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วนะครับไม่ได้ผิดอะไรด้วยนะครับ ขอบคุณ Baby Ghost กับ Pumpkin จากคุณตุ๊กนะครับเลือกตั้งวันนี้เขาใช้วิธีเลือกอย่างไรใช่เลือกตั้งที่อเมริกาเนี่ยจะแตกต่างจากเลือกตั้งที่ไทยที่ต้องไประบายเอาบัตรไปให้นะที่นี่อย่างนี้ไปถึงปุ๊บเอาบัตรประชาชนซึ่งเดี๋ยวนี้ที่นี่มันจะใช้เป็นใบขับขี่เนาะใบเดียวกันเอาไปยื่นกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้การ์ดมาใบหนึ่งการ์ดใบนี้เราก็จะเดินไปที่คูหาเลือกตั้งแล้วเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์เขา
มันจะเป็นจอใหญ่ๆนะครับในจอนี้ก็จะเป็นคำถามเป็นคนที่เราจะเลือกหรืออะไรเงี้ยเราก็กดเสร็จปุ๊บพอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เรารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดพรินต์มันก็จะพรินต์มาเป็นกระดาษใบหนึ่งนะกระดาษใบนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่สแกนเข้าไปเราเป็นคนใส่เข้าไปเองนะเจ้าหน้าที่ไม่ใส่ให้เราเป็นคนจับตั้งแต่แรกจับแล้วก็สแกนพวกนี้เข้าไปสแกนเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นว่า vote casted เรียบร้อยว่าเราโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เรียบร้อยออกไปรับสติกเกอร์ใบหนึ่งนะว่าเราโหวตนะคุยกับตัวเองตอนอายุ20อยากบอกตัวเองว่าอะไรอยากบอกตัวเองว่าเฮ้ยเองเก่งมากเลยอะที่ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีวันนี้ได้สุดยอดแล้วเจ๋งเป็นกำลังใจให้แค่นั้นเลยอืมเป็น Devil แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หลักการหมากล้อมก็คือถ้าล้อมหมากแล้วไม่สำเร็จนะฮะแล้วคุณจะแพ้เนี่ยให้คุณเอามือล้วงลงไปในที่เก็บหมากของคุณเป็นหมากสีขาวหรือหมากสีดำเอามือล้วงเข้าไปถ้าคุณกำลังจะแพ้นะจับมันขึ้นมาเต็มมือขว้างใส่หน้ามันเลยแล้วเราก็ล้มกระดานแล้วก็เดินไปเลยชนะแน่นอนนะครับเราต้องเล่นนอกเกมแบบนี้นั่นแหละหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบมีกำลังภายในคุณอาจจะหยิบขึ้นมาตัวเดียวก็ได้แล้วดีดเข้าตามันปุ้งอ่าตาบอดแพ้เลยคุณชนะเลยชนะใสๆเนาะ นักวิจัยกับอาจารย์ที่อเมริกามีความเหมือนหรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนักวิจัยเขาก็จะทำแต่วิจัยเป็นหลักอาจารย์เขาก็จะสอนเป็นหลักแค่นั้นเองนะบางคนก็เป็นทั้งคู่นะครับทั้งอาจารย์ทั้งนักวิจัยก็ได้นะครับอืมเงินเดือนก็พอๆกันนั่นแหละครับไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ญาติต้องปลูกถ่ายปอดเห็นว่าเครื่อง Transmedic ที่อเมริกาช่วยการปลูกถ่ายปอดสำเร็จได้มากขึ้นไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลยไปได้ยินมาจากไหนได้ยินไม่ถูกต้องแล้วครับเผลอๆมันห่วยลงต่างหากนะครับเพราะว่าของที่เราจะมาใส่เครื่อง Transmedic เนี่ยหรือเครื่อง Ex Vivo อะมันจะต้องเป็นปอดที่ไม่ค่อยดีไม่งั้นเราไม่ใส่หรอกครับเราเสร็จปุ๊บเราก็ปลูกเข้าไปเลยนะครับเราจะไปใส่ไว้ทำไมเสียเวลาเรานะก็มีข้อยกเว้นแบบหมอยังไม่ตื่นอย่างเงี้ยอยากจะเก็บปอดไว้ก็ใส่ไว้ใน Transmedic นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่มันไม่ได้ทำให้สำเร็จเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่เครื่องนี้ถามว่าผมใช้ไหมใช้ครับเอ่อวันอาทิตย์ที่ UK กับไทยต่างกันเพิ่มอีก1ชั่วโมงเอออาจจะต่างเหมือนกันเพราะที่อเมริกาก็น่าจะมีพวกอ่าเปลี่ยนเวลาเนาะ Family Medicine ต่างจาก GP ยังไงบ้าง Family Medicine ก็เน้นการป้องกันแล้วก็ดูแลทั้งครอบครัวก็คือตามชื่อมันแหละ Family Medicine ดูทั้งแบบเด็กคนท้องคนแก่อะไรเงี้ยนะบางทีผ่าตัดได้อีกต่างหากซึ่งแบบ GP บางทีก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่คาดหวังจะตอบแบบนี้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องตอบตามสิ่งที่คาดหวังก็ได้อะครับคาดหวังอะไรเนี่ยก็จะผิดหวังนะครับยิ่งคุณคาดมากคุณก็จะผิดมากนะครับอืม ใช้ใบขับขี่ในการเลือกตั้งใช่โอเคครบแล้ว2ชั่วโมงจริงๆเกินมานิดหนึ่งด้วยแหละงั้นเดี๋ยวเราจะไปก่อนแล้วพรุ่งนี้คงจะไม่ใช่คำถามทางด้านจิตวิทยาแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับเข้าสู่โหมดปกตินะครับให้ถามทางด้านของคำถามทางสุขภาพทั่วไปนะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะบินแล้วกลับไทยระหว่างกลับไปไทยนี่อาจจะไม่มีไลฟ์อยู่สักช่วงหนึ่งอาจจะไม่มีวิดีโอด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ทำเผื่อไว้คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะครับ ตอนนี้ทำเผื่อไว้แล้ว3คลิปก็ได้แค่นั้นนะครับก็จะดูไปก่อน3คลิปดูเล่นๆแล้วกันนะที่เหลือแล้วแต่นะไลฟ์เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อผมว่างแล้วกันนะอืมโอเคเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็พบกันใหม่นะครับเผื่อว่าถ้าใครมีคำถามอะไรค่อยทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วกันวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ